สำหรับคลิปนี้อ่พี่รักเองไม่ได้มาไลฟ์นานมากเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควรนะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็เลยอยากจะมาคุยด้วยและหัวข้อที่เราตั้งก็คือปีแห่งโคตรเขาเรียกว่าปีแห่งโคตรของการเปลี่ยนแปลงนะครับชาวไอทีของเราเองเนี่ยเราควรจะปรับตัวอย่างไรใช่ไหมอันนี้คือหัวข้อเลยนะจริงๆอะมันไม่ใช่แค่คนไอทีหรอกนะ สำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันก็คนทุกคนในประเทศไทยรวมทั้งทั่วโลกนี้นะครับคนไทยเราเองเนี่ยนะครับแม้ว่าเราเจอสถานการณ์อยู่ในปัจจุบันแต่ถ้าเทียบกับคนยูเครนถ้าเทียบกับคนประเทศอื่นๆที่เจอสถานการณ์ที่แย่กว่าเรานะผมว่าเราก็ยังโชคดีเราก็ควรจะมองอะไรในแง่ดีไว้นะครับควรจะมองอะไรที่เป็นแง่ดีไว้นะเพื่อที่จะอะไร ถ้าเรามองอะไรก็ตามในเป็นแง่บวกสิ่งที่เราจะได้ก็คือเรามีความหวังความหวังมันต่อชีวิตของคนเราได้นะครับถ้าคนเราไม่มีความหวังเองเนี่ยก็ต้องคิดว่าก็ต้องก้าวเข้าสู่ส่วนที่เรียกว่าคือจิตตกคนจะอยู่และมีชีวิตที่ดีได้เนี่ยมันจะต้องมีความหวังนะครับคนที่ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับชีวิตความคิดจิตใจเนี่ยก็จะห่อเหี่ยวแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องที่ไม่ดีแน่นอนนะครับผมกล้ายืนยันเลยนะว่าคนเรามี mindset มีความคิดที่ดีย่อมได้ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆมาให้นะครับคนที่คิดแต่ในมุมที่แย่นะครับในมุมเนกาทิฟนะครับเขาจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาหาตัวเขาเอง นี่คือเป็นสัจธรรมนะครับไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้นะครับใครคิดถึงแต่เรื่องขาดแคลนความขาดแคลนคุณจะดึงดูดความขาดแคลนมาหาตัวคุณใครก็ตามที่เชื่อว่าชีวิตนี้มีความเป็นไปได้คุณจะมองหาโอกาสนะครับแน่นอนว่าตอนนี้อาจจะโอกาสยังไม่เกิดแต่คนที่มีความเชื่อย่อมจะมองเห็นทางเปิดย่อมจะมองเห็นทางเปิดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับทีนี้เนี่ยเข้าเรื่องของคนไอทีนะครับคนไอทีในปี2025นะพี่ก็เป็นคนไอทีนะเจออะไรบ้างใช่ไหมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนพฤษภานะครับตอนนี้ก็วันที่15พฤษภาไปแล้วนะเจอสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับก็ต้องบอกพวกเราทุกคนในโลกแห่งความเป็นจริง คำว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องแยก2ส่วนการเปลี่ยนแปลงส่วนที่1ก็คือกระแสของประเทศเรากระแสของโลกใช่ไหมนะครับไอ้ตรงนี้พวกเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดการสิ่งต่างๆในแง่ของกระแสข้างนอกอะมันยากนะครับพี่รักบอกเลยว่านะกระแสภายนอกนะก็คือระดับไม่ใช่ตัวเราอะ ระดับประเทศเราจังหวัดเราหรือโลกของเราเนี่ยเราจัดการมันไม่ได้นะครับยากเลยที่จะจัดการนะแต่เราจะจัดการกระแสภายในใจเรานะได้คนไอทีเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเจอแต่ปัญหาอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะขอไปเอาที่เสียบชาร์จมือถือก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่นะอย่าเพิ่งวางสายเอ๊ยอย่าเพิ่งเลิกดูกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมือถือเองก็แบตน้อยเหลือเกินนะครับ ก็ขอบคุณพวกเรานะที่สนใจและเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็จะได้มาคุยกันให้ฟังใครมีคำถามอะไรอยากถามเนี่ยถามได้เลยนะครับฝากข้อความไว้เลยก็ได้นะครับจะได้คุยให้ฟังเดี๋ยวนะหาที่ชาร์จแบตมือถือก่อนตอนนี้ที่เชียงใหม่นะครับพี่รักบอกเลยว่าฝนตกนะฝนตกถามว่าตกหนักไหมจริงๆอะมันตั้งเขาแล้วก็ตกมาพอสมควรเลยนะพวกเราครับโอ้หายไปแป๊บเดียวนะครับเหลือ1ท่านที่ยังดูอยู่สวัสดีนะครับคุณอิ๊งและเอยสวัสดีครับคุณอิ๊งและเอยครับ โอเคนะก็
นานๆทีอยากจะไลฟ์นะครับแล้วก็เอาจริงพี่ก็ไม่ได้เก่งในแง่ของการที่จะมาทำคลิปไลฟ์แบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าปกติพี่รักเองเนี่ยทำคลิปนะครับทำคลิปจริงๆเนี่ยขอเล่าให้ฟังก่อนนะหลายคนเองเนี่ยอาจจะยังไม่ปรับตัวในชีวิตของตัวเองและหลายคนอาจจะมีความอยากจะมีความคิดอยากจะทำพี่อยากจะเล่าให้ฟังว่า Tech Adopt เองเนี่ยนะครับ Tech Adopt เองเนี่ยเป็นช่องที่ พี่ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะเล่าให้ฟังก่อนนะ Tech มันก็คือเทคโนโลยี Adopt มันคือ Adapt อะ Adopt ก็คือ Apply ใช่ไหมนะครับแต่พี่รักเองเนี่ยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะสิ่งที่คิดก็คือเราก็อยู่ในในโลกแห่งความต้อง provide เทคโนโลยีให้กับลูกค้านะครับพี่รักเองเนี่ยก็เล่าให้พวกเราฟังว่าทำธุรกิจด้านไอทีอยู่นะครับและอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ นะแล้วก็เป็นบริษัทที่ทำด้าน System Integrator นะครับอ่าความรู้ตรงนี้นะครับแล้วจะเอามาทำช่องแล้วก็จะบอกว่าช่องเนี้ยเป็นช่องบริษัทก็คงไม่ใช่มันไม่น่าจะเวิร์กนะครับเพราะเรื่องบางทีเราคิดถึงแต่ผลประโยชน์เราคิดถึงแต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าถ้าเราจะทำช่องยูทูบเองใช่ไหม เราก็ควรตัดขาดจากผลประโยชน์ใดๆก็ตามที่เราทำธุรกิจเราทำบริษัทนะครับแต่ทีนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องและตัดขาดกันไม่ได้อยู่ดีเพราะสิ่งที่พี่รักเล่าเองเนี่ยพี่รักก็จะเอามาจากการที่พี่รักเองเนี่ยได้เจอสถานการณ์จริงเจอลูกค้านะครับที่เขามีปัญหาที่เขามีโจทย์ต่างๆซึ่งมันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับ และในสถานการณ์เดียวกันก็เจอกับคนที่จะต้องแข่งขันต้องเจอสถานการณ์ที่จะต้องบีบคั้นต้องเจอสถานการณ์ในการตัดสินใจอย่างยากเย็นแสนเข็ญเยอะมากๆนะครับสิ่งเหล่าเนี้ยมันมาหลอมรวมให้เรามาทำนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเล่าแบบเชิงคุณค่ามันก็คือว่าเฮ้ยเราทำงานด้านไอทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้แน่นอนและเราเจอแน่นอนนะครับพวกเรา ก็คือชุดความคิดนะถ้าไปทำงานด้านไอทีกะว่าจะไม่เจอปัญหาเลยเนี่ยขอยกมือขึ้นแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยผมมาทำงานไอทีนะพี่ผมโลกสวยมากผมไม่คิดว่าต้องเจอปัญหาหรอกนะผมก็มาทำงานงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยพวกเราคิดว่าไงครับงานไอทีเนี่ยพวกเราคิดว่ามันเป็นงานที่จะต้องไงครีเอตพรอเจกต์อย่างเดียวนะครับสร้างคุณประโยชน์อย่างเดียวทำอะไรใหม่ๆอย่างเดียวแต่ไม่ต้องแก้ปัญหาพวกเราคิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาใครคิดอย่างงั้นก็บอกได้นะครับทีนี้งานไอทีเองเนี่ยถ้าพูดถึงงานไอทีก่อนปี2000ปีนี้2025คุณย้อนกลับไปงานไอทีปี2024คุณย้อนกลับไปปี2023งานไอทีปี2024ต่างกับปี2025ไหมพี่รักบอกเลยนะว่าค่อนข้างต่างกันนะครับต่างกันตรงไหนครับพี่รักในปี2024เองเนี่ยแน่นอนว่าพี่รักเองเนี่ยนะครับไม่ได้กังวลอะไรมากนักไม่ได้กังวลอะไรมากนักนะครับการทำมาค้าขายต่างๆในแง่ของปี2024ก็ยังคงดีแล้วปี2025พี่รักคิดว่าจะแย่ไหมครับนะครับโอ้มันมีข่าวในด้านแย่ๆเยอะเลยถูกไหมสวัสดีครับคุณศรีธนาครับในปี2025เนี่ยมีข่าวแบบโอ้โฮเนกาทิฟเยอะมากเลยนะครับประเทศไทยเจอแรงเหวี่ยงเยอะพอสมควรนะครับประเทศไทยเนี่ยมี policy ที่แย่ๆอย่างเช่น Crowd First Policy ใครบอกว่าดีใครบอกว่าดีก็บอกว่าดีนะแต่สำหรับพี่รักเองเนี่ยบอกเลยว่า Crowd First Policy นี่ไม่ดีครับนะครับการที่เราเนี่ยไปพึ่ง Crowd Policy เนี่ยคำถามก็คือ Crowd First มันคือ Crowd ในประเทศไทยหรืออย่างไรและถ้าเราใช้ Crowd Policy เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยรายได้มันเข้าสู่ประเทศไทยหรืออย่างไรอยากจะถามมันเหมือนกันครับ
อยากจะถามไอ้คนคิดเหมือนกันว่ามันใช้สมองส่วนไหนคิดนะนะครับ Cloud First Policy เป็นอะไรที่ห่วยแตกสำหรับผมนะครับพี่กล้าพูดเลยว่าใครจะไปยกย่องชมเชยก็แล้วแต่พวกเองเถอะแต่สำหรับพี่บอกว่า Cloud First Policy แม่งห่วยและคิดมาได้บนความฉาบฉวยของคนที่ไร้สติปัญญาในการที่เป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่กระทรวงดิจิทัลใครจะด่าผมก็แล้วแต่นะแต่ผมกำลังบอกว่า Cloud เป็นเรื่องที่ดีนะ Cloud เทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ดีแต่รัฐบาลมาทำ Cloud First Policy มันไม่ใช่หรอกนะครับมันไม่ใช่ Cloud การที่จะเป็น Cloud เนี่ยมันก็ต้องมองว่าเฮ้ยถ้าเป็น Cloud ในประเทศไทยแน่นอนประเทศไทยไม่ใช่เจ้าเทคโนโลยีที่จะไปทำ Microsoft Office 365ใช่ไหมครับ Microsoft นะ Cloud First Policy อะไรอีก Amazon คำถามคือ Amazon คุณได้ค่าที่ Amazon มาลงทุนในประเทศไทยสักเท่าไรเชียวนะครับแต่คำว่า Cloud มันดีเทคโนโลยี Cloud มันก็ต้องไปแต่คำถามคือมันก็ต้องเกิดการส่งเสริมจากคนไทยนะเว้ยคนไทยมันต้องได้ประโยชน์ไม่ใช่แบบไอ้หน่วยงานที่ไหนก็ตามหน่วยงานบริษัทนั้นบริษัทนี้ใช้ Cloud เอาจริงๆพี่รักก็ใช้ Cloud บริษัททุกบริษัทในโลกนี้ใช้ Cloud บริษัทในไทยก็ใช้ Cloud เยอะ แต่มันไม่ได้หมายถึงความรู้อันผิวเผินที่บอกว่า Cloud มันดีนะครับธุรกิจทุกธุรกิจมันย่อมอยากลดค่าใช้จ่ายไม่อยากลงทุนเยอะถูกไหมพวกเราใช่ไหมครับอาไม่อยากลงทุนเยอะไม่อยากลงทุนเยอะตั้งแต่วันแรกพูดให้จบไม่อยากลงทุนตั้งแต่เยอะตั้งแต่วันแรกนะครับ เพราะว่าคำว่าการใช้คลาวด์เนี่ยมันถูกนะมันถูกกว่าเยอะเลยพี่รักใช้คลาวด์อย่างเช่นใช้ Office 365ใช้เมลใช้อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้พี่รักจะมาตั้งเมลเซิร์ฟเวอร์นะครับตั้งไฟล์เซิร์ฟเวอร์เองไฟล์เซิร์ฟเวอร์เองในองค์กรก็ดีตั้งเองก็ดีนะครับแต่ถ้าเราใช้ OneDrive ใช้ Google Drive ใช้อะไรต่างๆพวกเนี้ยที่เป็นเบส Facility ในธุรกิจมันทำให้ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยที่เกิดขึ้นต้องใช้อีเมลต้องใช้อะไรต่างๆต้องใช้ไฟล์นะครับต้องแชร์กันเนี่ย องค์กรขนาดเล็กๆได้ประโยชน์ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นเลยเพราะอะไรค่าใช้จ่ายมัน Subscription มันถูกนะครับแต่ถ้าเรามีองค์กรใหญ่ขึ้นธุรกิจเราใหญ่ขึ้นเราเป็นคนดูแลไอทีระบบต่างๆใหญ่ขึ้นคำถามคือถ้าเราไปหลงกลเรื่อง Cloud เมื่อไหร่ก็ตามพี่บอกเลยว่าวิกฤตโดยเฉพาะตอนนี้ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยนะครับหลายๆองค์กรผู้บริหารขนาดใหญ่ๆนี่นะครับมักจะไปจับกระแสแบบใช้คำว่า Buzzword คำพูดแบบกระแสนะครับ Cloud มันจะต้องไปอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างงี้มันเป็นคำพูดที่พูดแล้วดูหรูพวกเรารู้จักเปล่าคำพูดที่ดูเท่คำพูดที่ดูเหมือนใช้เอไออะเอไอพวกมึงก็พูดถึงแต่เอไอแต่คำถามคือไม่ได้เข้าใจถึงแก่นแท้ในการที่จะapply ในองค์กรหรอกผมเชื่ออย่างงั้นเลยนะครับที่รักเชื่ออย่างงั้นเลยนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎของ Tech Adopt นะ Tech Adopt หมายความว่าต้องเข้าใจและเรียนรู้และเอามาแอปพลายใช้แต่ประเด็นก็คือไม่ใช่ตามกระแสมิใช่ตามกระแสเพราะถ้าคุณตามกระแสเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะชิบหายตลอดนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่รักเองอยากจะบอกพวกเราในฐานะที่พวกเราติดตาม Tech Adopt นั่นก็คืออะไรรู้ไหมนะก็จะบอกว่า1เลยเดี๋ยวนะเสียบปลั๊กแล้วทำไมไม่ขึ้นบัดนี้ขอดูแป๊บหนึ่งเสียบปลั๊กแล้วแต่นะครับมันไม่ชาร์จอ๋อ โอ้เดี๋ยวนะครับมันไม่ on นะครับon แล้วครับทุกคนเสียบปลั๊กแต่ไม่ได้เปิด on มันจะได้ไฟไหมเนี่ยนะครับอาโอเคนะก็ไลฟ์สบายๆนะครับพวกเราแต่ว่าเนื้อหาอยากจะพูดหน่อยว่าเฮ้ยปี2025นี่เจอสถานการณ์ค่อนข้างที่จะวุ่นวายและไม่ได้ง่ายเลยนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมี mindset ที่ดีนะผมเชื่อว่าเฮ้ยมันมีสถานการณ์แบบเนี้ยเราจะต้องปรับตัวนะครับโดยเฉพาะคนไอทีนะครับคนไอทีเนี่ยไม่รู้พวกเราเป็นหรือเปล่าผมดูข้อมูลใน Social Media เนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราเป็นประสาทได้ก็คือเรื่องเอไอเรื่องเอไอกับเรื่อง Social พวกเราชาวไอทีนะครับถ้าฟังพี่รักอยู่ขอความคิดเห็นหน่อยนะว่า เฮ้ยเราฟังแต่เรื่องเอไอมาเอไอมี108เอไอให้ทำนั่นนู่นนี่นะครับสร้างวิดีโอก็ได้สร้าง
Presentation ก็ได้สร้างรูปภาพนั่นนู่นนี่มันทำได้หมดเลยเอไอมันช่วยงานเราได้หมดเลยคนไอทีตกงานหมดแล้วเนี่ยเอไอเข้ามาช่วยแต่ไอ้เรื่องตรงนี้ประมาทไม่ได้พี่เองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไม่มีผลหรอกนะครับแต่เราเองจะต้องเข้าใจนะและปรับตัวและเอาเอไอมาเป็นพวกเราให้ได้นะครับเพราะว่า แน่นอนว่าหลายๆอย่างอย่างเช่นการสร้างรูปภาพการทำคลิปวิดีโอการทำอะไรต่างๆตรงเนี้ยมันสะดวกมากหลายๆอย่างเป็นผู้ช่วยเราเนี่ยสะดวกหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าเรากลับมาดูในเนื้องานเราไอ้นั่นมันคือโลกที่เป็นเพอร์ซันนัลอะนะครับพี่รักรู้สึกนะว่าโลกสวัสดีครับคุณธเนศคุณสิริธนาทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์อยู่อยากให้พวกเราคอมเมนต์แล้วก็มีคำถามกันหน่อยนะครับแต่ในโลกของความเป็นจริงที่พวกเราเผชิญในตอนนี้เนี่ยนะครับงานด้านไอทีเองมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีหน้าเดียวเนาะคือพี่รักเองก็อยู่ในการนำเสนอแบบว่าไอที Infrastructure ไอทีโซลูชันนะครับ Software System Integrated นะครับถ้าในแง่ของโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับจากที่พี่ลักษณ์ไปดูเนี่ยซอฟต์แวร์เองเนี่ยมีวิวัฒนาการนะครับไอ้ที่จะสูญพันธุ์ก่อนพวกเราเองเนี่ยผมคิดว่านะคนที่เขียนโปรแกรมคนที่เขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องปรับตัวนะคือคนที่ coding อะปรับตัวต้องปรับตัวโปรแกรมเมอร์ต้องปรับตัวแต่ปรับตัวไปสู่การที่เอาเทคโนโลยีเอไอต่างๆมาใช้ต้องเป็น Data Analytics อะไรต่างๆพวกนี้แหละ คนที่เป็น System Infrastructure เนี่ยคำถามคือจะต้องปรับตัวไหมก็ต้องปรับตัวนะถ้าสมมุติว่าองค์กรของพวกคุณไปใช้คลาวด์กันหมดเลยนะครับหลายคนบอกว่าสมัยนี้เขาไปใช้คลาวด์กันหมดแล้วเขาไม่มาใช้กันหรอก VMware เขาไม่มาใช้กันหรอก Proxmox เขาไม่มาใช้กันหรอก Nutanix พี่รักอยากจะพูดตรงๆนะว่าคุณอาจจะเป็นตาบอดคำช้างนะใครก็ตามที่คิดว่าเขาไม่ใช้แล้วเขาไปใช้คลาวด์กันหมดแล้วพี่รักบอกเลยว่าตาบอดคำช้าง พี่รักอยู่ในกลุ่มบริษัทขนาดจริงๆอะขนาดใหญ่ๆใหญ่ๆก็คือมหาชนพี่รักดูระบบไอทีและเป็นที่ปรึกษาไอทีรวมทั้งดีไซน์ระบบไอทีให้บริษัทมหาชนหลายบริษัทนะที่ขายสินค้าให้อะนะครับถ้าไม่เป็นมหาชนก็บริษัทเป็นพันล้านหลายบริษัทที่พี่รักดูแลให้คำปรึกษาและยัง deliver เซอร์วิซไอทีโซลูชันให้อยู่นะครับพี่รักยังดูแลพวกนี้อยู่ แน่นอนว่าองค์กรขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยกระแสในแง่ของการเอาเทคโนโลยีมาแอปพลายมีคลาวด์มีนั่นมีนี่เขาย่อมทำอยู่แล้วเขาย่อมทำอยู่แล้วแต่เขาตกผลึกนะครับคำว่าคลาวด์นำเนี่ยคลาวด์เนี่ยใช้อย่างเช่นไมโครซอฟต์เดิมทีเนี่ยมี Word Excel PowerPoint ซื้อแบบ perpetual พี่รักคิดว่าซื้อแบบ subscription ถ้าเทียบกับรายจ่ายแล้วและต้องอัปเดตตลอดพี่รักก็มองว่าอ่า ใน1-3 ปีคำนวณไลเซนส์สมมุติ Microsoft Office Standard 10,000กว่าบาท Subscription อยู่ประมาณต่อคน1,000บาทหรือ2,000 3,000บาทต่อปี3,000บาทต่อปีเท่ากับ3ปีเอางี้ Subscription ก่อนแล้วกันรัก Subscription ก่อนแล้วกันนะครับซื้อได้ Word Excel PowerPoint Microsoft Outlook อย่างเงี้ยพี่รักซื้อนะครับแต่ในธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดใหญ่เองเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะ transfer นะมันไม่สามารถที่จะ transfer data มหาศาลคุณต้องเข้าใจเรื่อง data คุณอย่าไปคิดว่าบริษัทไหนๆมันจะไปซื้อ SAP HANA Subscription ได้การซื้อเนี่ยใช่บริษัทรวยๆอะซื้อได้ครับนะและบริษัทรวยๆไม่ได้มี data center แค่ที่เดียวด้วยนะบริษัทรวยๆบริษัทที่มีงบการเงินอะไรต่างๆดีโพซิทิฟทั้งหมดเลยแล้วเขาลงทุนด้านเทคโนโลยีเพื่อใช้ในธุรกิจเขาเนี่ยมี2แบบ แบบที่1เลยคือเขาใช้ซอฟต์แวร์ as a Service อยู่บนคลาวด์สวัสดีครับทุกคนครับ
เมื่อกี้เครื่องมัน hang ไปนะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือของพี่รัก hang ไปไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับยังอยู่กันหรือเปล่าครับโอเคต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือของพี่รักเองเนี่ยมัน hang นะครับมัน hang นะครับต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าโทรศัพท์ hang ด้วยความร้อนนะครับยังอยู่กันไหมครับถ้ายังอยู่ก็เข้ามากันได้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคผมก็คงจะสาธยายกันไปต่อนะครับว่าในปี2025เนี่ยจริงๆเราเจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะรุมเร้าเราพอสมควรนะครับทั้งในระดับโลกในแบบระดับประเทศไทยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ทำงานด้านไอทีเนี่ยแล้วหวาดเสียวที่สุดก็คือไอ้สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานะครับพวกเราคงจินตนาการกันพอได้ใช่ไหมว่าสินค้าที่มันผลิตในอเมริกาเนี่ยนะครับ มันก็มันยี่ห้ออเมริกาแต่มันผลิตที่จีนนะครับมันผลิตที่จีนดังนั้นเนี่ยนะครับสินค้าที่เป็นสินค้าอเมริกาและผลิตที่จีนเนี่ยนึกไม่ออกเลยว่ามันไม่มียี่ห้ออะไรบ้างมันไม่มียี่ห้ออะไรบ้างนี่คือสิ่งที่ผมนึกไม่ออกนะครับแต่ก็ต้องดูว่าเฮ้ยเรา ต้องซื้อขายอะไรกันบ้างและเราต้องนำส่งเทคโนโลยีอะไรบ้างและเราต้องใช้เทคโนโลยีอะไรกันบ้างเนี่ยอันนี้ต้องนึกออกนะครับคำถามคืออย่างเช่นถ้าเราต้องใช้ GPU ล่ะตอนนี้บอกเลยนะครับว่าเรื่อง GPU เนี่ยที่พี่รักเจอก็คือว่าถ้าคุณจะซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่มันมี GPU ในที่นี้เนี่ยวงเล็บ NVIDIA คุณจะไปซื้อยี่ห้อ Dell ยี่ห้อ HPE ยี่ห้อ Lenovo ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้ GPU NVIDIA ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ เพราะว่าเขามีการจำกัดในการใช้เนี่ยจุดที่1นะครับถ้าเราซื้อ GPU นะครับใช้เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับอย่างเช่น S200 นะครับ S100 ก็ว่ากันไปแล้วใช่ไหม S100 คือรุ่นเก่า S200 ล่ะหรือแม้กระทั่ง AMD Instinct ล่ะนั่นน่ะสิ่งที่เราเจอก็คือว่าอะไรนะครับถ้าคุณซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น GPU Node สิ่งที่พี่ลักเจอตอนนี้คือ Deliver Lead Time นะครับต้องถามพวกเราเลยพวกเรามีการซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่มี GPU ไหมนะครับพี่รักมีแน่นอนพี่รักมีเลยนะครับที่มีซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่มี GPU ระยะเวลาในการที่ส่งมอบมันนานมาก4-5เดือนเลยนะครับมันไม่ใช่60วันนะ30-45วันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ที่เราเจอก็คือว่าไม่เร็วและมี process ด้าน กำแพงภาษีที่ถูกสร้างว่าเฮ้ยเขามีข้อจำกัดว่าถ้าใครจะซื้อ GPU เองนะจะต้องมีการเซ็นว่าคุณเนี่ยซื้อ GPU ไม่ใช่คุณซื้อใน nominee จีนต้องมีการ approve โดยdistributor และ vendor เราเป็นคนซื้อเนี่ยนะครับหรือเราเป็นคนที่จะใช้แล้วซื้อของเนี่ยเราอาจจะถูกนะครับ proof โดยตรงนี้ว่าเฮ้ยซื้อแล้วองค์กรที่ซื้อเนี่ยเป็นองค์กรที่อะไรองค์กรที่ ไม่ใช่นอมินีประเทศจีนน่ะเนี่ยคือสิ่งที่เจอเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้คือเรื่อง GPU เรื่องเซิร์ฟเวอร์เรื่อง storage เรื่องอะไรต่างๆก็ยังไม่เท่าไรแต่เจอเรื่องนี้แหละที่เกี่ยวข้องกับ GPU นะครับกลับมาอันนั้นมันโลกนะครับหลายคนคงไม่ได้ใช้หรอกนะครับความโกลาหลก็ยังคงมีนะครับตั้งแต่ต้นปีขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่พี่รักเจอเลยก็คือเรื่องของ VMware นะคนเจอเรื่องของ VMware นะครับที่อยู่ๆนะครับตั้งแต่วันที่10เมษายนปี2568 VMware โดย Broadcom เนี่ยประกาศว่านะไลเซนส์แบบเดิมซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายพวกเราทราบดีซึ่งพี่รับก็เคยโพสต์ในช่อง Tech Adopt ก็คือในช่วง10หลัง10เมษามาก็คือว่า VMware
แบบที่เป็น Standard Edition Subscription ไม่มีแล้วถูกไหมนะครับซึ่งใน VMware Standard Edition เนี่ยแบบที่เราซื้อเป็นSubscription ต่อปีเนี่ยนะครับโดยมันจะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะว่าจะต้องขั้นต่ำคือ16ใช่ไหมครับ Core Ryzen นะเราก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับซึ่งมันกระทบทั่วประเทศไทยแล้วกันทั่วโลกไม่รู้อะแต่ในประเทศไทยรู้นะครับในประเทศไทยพี่รักรู้นะนั่นก็คือไม่มี VMware vSphere Standard Edition ที่เป็น Subscription ขายแล้วครับแต่บอร์ดคอมบอกว่าเฮ้ยให้เป็น VMware vSphere Foundation VVF นะ VMware vSphere Foundation ซึ่งราคามันโอ้โฮนะครับสมมุติเคยซื้อได้ในบัดเจต400,000กว่าบาทหรือ400,000กว่าๆไม่เกิน500,000เนี่ยแล้วแต่จำนวนคอร์นะครับแล้วก็มินิมัมแต่ก่อนเนี่ยก็คือ16 Ryzen Core ใช่ไหมที่บังคับเราซื้อเนี่ยเราก็ว่าเฮ้ยมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนะแต่ก่อนเราเคยซื้อเป็น Per CPU อะพอเราปรับมาได้ก็ใช้ตรงนี้มา1ปีใช่ไหมครับตอนนี้มาเปลี่ยนอีกแล้วนะมาเปลี่ยนอีกแล้วว่าเป็นอะไรนะ VMware vSphere Foundation นะครับคนพี่รักมีลูกค้าอันนี้เล่าให้ฟังนะพี่รักมีลูกค้าของ White Solutions Consulting เนี่ยซึ่งพี่รักบริหารอยู่นะครับเขาเองเนี่ยซื้อ VMware vSphere Standard Subscription ไปแล้วในช่วงเดือนกุมภามีนาไม่มีผลกระทบนะครับพี่รักก็ไปเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยนะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะปีหน้าต้องปรับตัวนะครับและมีลูกค้าอีก2 3 4 5ที่นะครับมันจะหมดเดือน4เดือน5เดือน6นะครับตอนนี้เขาเหล่านั้นน่าจะไม่ต่อน่าจะมีบริษัทที่ต่ออยู่สัก1หรือ2ที่นะครับแต่ต่อด้วยความจำใจนะครับเพราะว่าสมมุติเคยตั้งบัดเจตไว้สัก4-5แสนตอนนี้มันขึ้น7-8แสนเพราะ VMware vSphere Foundation เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมีมินิมัมขั้นต่ำที่72 Ryzen Core นี่คือข้อจำกัดมันนะครับคือข้อที่จะเป็นข้อ criteria สำคัญเลยนะครับพอมันมีแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บหลายคนนะครับปีนี้ปล่อยให้ MA ขาดนะครับแต่อยากจะบอกพวกเรานิดหนึ่งครับว่า VMware เองเนี่ยในเวอร์ชันที่เป็น Subscription Standard Edition ซึ่ง include VMware vSphere Standard และ vCenter Standard ไม่ใช่ Foundation ด้วยนะให้มาเป็น vCenter Standard นะครับเมื่อไม่มี Subscription License นั้นยังคงใช้ได้ดังนั้นพวกเราสามารถที่ใช้ต่อได้แต่นะครับข้อแนะนำของพี่ล่าก็คือต้องอัปเกรด VMware vSphere ให้เป็นเวอร์ชัน8จุดนะครับ8.0อัปเดต U3 E ตอนปัจจุบันเนี่ยเป็น U3 E เคยมีคลิปที่พี่รักทำในช่องเรานี่แหละ TechAdopt นี่แหละว่าถ้าคุณจะอัปเกรดแบบไม่ต้องใช้ vCenter คุณ How to Manual ในการอัปเกรดไปดูได้มีคลิปย้อนหลังดูได้นะครับถ้าใครจะสละเรือนะไม่ไปต่อกับ VMware แต่ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่จะไม่ไปกับ VMware สิ่งที่จะต้องมองก็คือว่าแล้วจะใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับไปคลาวด์ดีไหมครับพี่รักนั่นโน่นนี่นะครับมาถามพี่รักไม่ได้หรอกต้องดูบริบทขององค์กรตัวเองก่อนหน้านี้นะครับพี่รักจมเรื่องคลาวด์ออกรถออกชาติเลยนะครับก่อนที่มือถือจะ hang นะสงสัยพูดหัวข้อนี้มั้งนะมือถือ hang ร้อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคลาวด์เนี่ยมันดีคลาวด์นี่หลายๆองค์กรไปนะครับแต่พี่รักบอกเลยว่ายิ่งไปคลาวด์ประเทศไทยก็ไม่ค่อยได้อะไรธุรกิจได้อะไรไหมก็ได้แต่ธุรกิจก็เสียอะไรเยอะนะใครไปคลาวด์ธุรกิจเสียอะไรเยอะนะครับเสียอะไรล่ะ ถ้ามามองเรื่องของการลงทุนเรื่อง Infrastructure เอาจริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับการเช่า Cloud นะครับที่รักบอกเลยนะระยะยาว
ถ้าเทียบกันเช่าคลาวด์แพงกว่าและคุณจะไร้ซึ่งจิตวิญญาณมากขึ้นคลาวด์เนี่ยมันคือการล็อกคอใส่กุญแจมือนะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเอาดอกไม้มาให้คุณเอาพานมาให้คุณนะครับพูดทุกอย่างด้วยความสวยหรูและคุณตกลงปรงใจและไปแต่งงานกับเขาแล้วเขาหลังจากที่คุณตกลงปรงใจไปแล้วคุณจ่ายทุกปีคุณลองไปคูณดูนะครับทุกปีแต่ละปีนะครับถ้าหลักการหาเหยื่อระยะ1ปี2ปีเนี่ยเขาอาจจะเลี้ยงไข้คุณได้ในราคาที่ไม่ได้สูงมากอยู่ในเกณฑ์ที่คุณคำนวณในการซื้อ Physical เท่าไรนะครับก็ตามแพงกว่าซื้อ Cloud เขาจะต้องมีหลักเกณฑ์เช่นนั้นเลยให้คุณและนะครับในระยะหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะปี3ปีอะไรต่อๆไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอก็คือคุณจะเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะต้องจ่ายแพงคุณจะต้องจ่ายแพง สิ่งที่เขาเอามาล่อลวงคุณในการที่จะขึ้น Cloud ก็คือเฮ้ยคนไอทีมันหายากเทคโนโลยีสมัยนี้ใครๆก็ไป Cloud นะครับอันนี้อยากจะพูดให้ผู้บริหารฟังจริงๆว่าผู้บริหารจะต้องรู้เท่าทันเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติเราใช้ ERP บางยี่ห้อ ERP ยี่ห้อเหล่านั้นเนี่ยอะเดิมทีจะมี2องออปชันให้พวกเราเลือก พวกเราเข้าใจเรื่อง ERP ใช่ไหมซอฟต์แวร์ที่มันเป็น Enterprise Resource Planning ในธุรกิจที่มีระบบการเงินบัญชี HR Inventory Sales ผลิตในนั้นน่ะนั่นน่ะคือ ERP ยี่ห้อดังสุดก็คือยี่ห้อ SAP และอาจจะมียี่ห้ออื่นนะครับที่ตลาดที่อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ SAP คือยี่ห้อที่ดังที่สุดนะครับ SAP เองเนี่ยก็มีทางเลือกให้ลูกค้าว่าคุณจะไปบน Cloud หรือคุณจะไป On-prem นะครับแน่นอนว่าบน Cloud ในโมเดลการซื้อขายเนี่ยมันย่อมจะดูเหมือนถูกกว่าการลงทุนใน Infrastructure นะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันในเชิงกว้างพี่รักบอกเลยนะครับว่าใครก็ตามที่ใช้ข่าวปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศไทยธุรกิจไหนก็ตามที่พวกเราอยู่ที่น้องๆอยู่เพื่อนๆอยู่นะครับแล้วส่งออกไปอเมริกาสถานการณ์ที่คาบลูกคาบดอกพี่รักเองยังมอนิเตอร์ลูกค้าของพี่รักเองเลยว่าลูกค้าที่เรามีณปัจจุบันเนี่ยส่งออกไปอเมริกาหรือเปล่าและเขาพึ่งพิงการส่งออกไปอเมริกาหรือเขาส่งออกไปหลายประเทศพี่รักยังมอนิเตอร์เลย บริษัทไหนก็ตามที่ส่งออกไปอเมริกาพนักงานในองค์กรนั้นแม้กระทั่ง CEO ก็เสี่ยงตกงานนะครับเพราะว่ามีการขึ้นภาษีและประเทศไทยเองสภาพณปัจจุบันก็เป็ดง่อยรัฐบาลของเราเนี่ยยังไม่ได้มีนัดหมายเจอนะครับอเมริกาได้เลยดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ในการส่งออกบริษัทไหนก็ตามส่งออกอเมริกาเนี่ยนะครับก็อกสั่นขวัญแขวน ครับในเชิงลึกกว่านั้นพี่เองก็ไม่ทราบนะว่าจะแก้ไขปัญหายังไงในเชิงตรงนี้พี่ไม่ได้มีความรู้ในแง่ที่จะต้องอย่างนั้นแต่กำลังจะบอกพวกเราว่าใดๆก็ตามถ้าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่พึ่งพาไอทีแล้วบริษัทเราส่งออกโอเคอาจจะมีอเมริกามีบริษัทโน่นโน่นนี่แต่อเมริกาเป็น portion ใหญ่กระทบแน่ๆพวกเราพอนึกภาพออกใช่ไหมครับดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นคอสต์และมัน Fixed cost นะครับพี่ก็จะชี้จุดตรงนี้แหละให้พวกเราที่ฟังพี่อยู่อาจจะเป็นไปเป็น CIO CEO หรืออะไรก็แล้วแต่ของบริษัทอื่นๆหรือ IT Manager พวกเราจะได้มีมุมในการที่จะ Defense กับผู้บริหารว่าเฮ้ยคลาวด์มันดีจริงมันไม่ได้ลงตั้งแต่ Day 1แต่สมมุติบริษัทเราเจอวิกฤตล่ะคุณจะย้ายซอฟต์แวร์จากคลาวด์เนี่ยนะครับลงมาข้างล่างเนี่ยได้หรือไม่มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะหรืออาจจะยากมากก็ได้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำและอดสูทำคืออะไร ถ้ามันมีค่าซอฟต์แวร์เดือนละล้านล่ะค่าซอฟต์แวร์ค่าเซอร์วิซค่าแบ็กอัปอีกเดือนละล้านห้าล่ะเดือนละล้านห้าล่ะพวกเราคิดว่าน้อยไหมไม่น้อยนะล้านห้าเนี่ยนะครับและถ้าพวกเราเองเนี่ยนะคำถามคือมันจะย้ายซอฟต์แวร์ระบบลงจากข้างบนลงมาข้างล่างได้หรือเปล่าล่ะมีค่าเอาลงมาหรือเปล่านะครับแต่เช่นเดียวกันน่ะ
บริษัทที่พี่รักดูหลายๆที่เนี่ยนะครับขนาดใหญ่ทั้งนั้นเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอปิดเครื่องปรับอากาศที่เป็นพัดลมเป่าก่อนเพราะว่าเปิดแอร์แล้วมันหนาวที่พี่รักกำลังจะบอกก็คือว่านะครับพวกเราเป็นไอทีพวกเราจะต้องรู้เท่าทันนะอย่าไปตามกระแสนะเทคโนโลยีอะไรต่างๆอะมาเนี่ยฟังแล้วฟังไปเถอะพี่รักเองเนี่ยบอกเลยว่าในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยนะครับทำธุรกิจด้านไอทีอะพี่รักเองเนี่ยนะครับเมื่อบริษัทพี่รักเองก็11-12ปีแล้วนะนะครับ White Solutions and Consulting เนี่ย12ปีแล้วสมัยก่อนน่ะพี่รักเป็นไอทีเนี่ยอยู่บริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่บริษัทตัวเองเนี่ยนะพี่ไปงานสัมมนาบ่อยๆแต่ปัจจุบันตั้งแต่ตั้งบริษัทมานะครับพี่รักไปงานสัมมนาและส่งลูกน้องไปสัมมนานะครับไปช่วงไม่กี่ปีแรกแค่นั้นเองนะและหลังจากนั้นเองเนี่ยถามว่าปัจจุบันพี่รักไปงานสัมมนาและไปอัปเดตเทคโนโลยีไปอัปเดตอะไรต่างๆไหม คำตอบคือพี่รักเนี่ยอัปเดตเทคโนโลยีอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตความรู้จากหลากหลายช่องทางโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์นะครับแต่พี่รักไม่ไปงานสัมมนาแล้วเดี๋ยวขอเบรกนิดหนึ่งนะครับว่ามีเพื่อนเราแค่ย้ายจากคลาวด์เจ้าหนึ่งไปยังอีกเจ้าหนึ่งนั่นไงเออนี่แหละนะครับคนที่ฟังพี่ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในช่อง Tech Adopt เนี่ยพี่บอกเลยวันหนึ่งพวกคุณจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตอะพวกคุณจะต้องเป็นกำลังของประเทศเราอะคุณจะต้องเป็น Manager IT Manager CIO CEO ก็แล้วแต่นะครับพวกคุณหรือแม้กระทั่งออกไปทำกิจการของตัวเองนะพวกคุณจะต้องรู้เท่าทันนะรู้เท่าทันต้องรู้เท่าทันนะครับคลาวด์เองเนี่ยพี่รักใช้อะไร Office 365ระบบเมล OneDrive อะไรอีกอะนะครับใช้กูเกิลก็ใช้พวกนี้ใช้แต่ซอฟต์แวร์ในทางธุรกิจจะให้เราเอาซอฟต์แวร์ด้านธุรกิจข้อมูลธุรกิจเราไปฝากไว้บน Cloud สำหรับพี่ถ้าพี่ทำธุรกิจพันล้านพี่จะไม่ทำอย่างนั้นนะพี่รักทำธุรกิจพันล้านหมื่นล้านพี่รักจะไม่ทำอย่างนั้นพี่รักจะสร้างดาตาเซนเตอร์เองกับมือไม่กับมือก็ได้พี่รักจะสร้าง Infrastructure ด้านไอทีในดาตาเซนเตอร์บริษัทพันล้านทำได้อยู่แล้วบริษัท300 ล้านบริษัท400 ล้านก็ทำได้อยู่แล้วสร้างดาตาเซนเตอร์เข้าใจมีคนให้ความรู้ดีทำระบบไอทีกับ workload ดีๆนะทำได้นะครับไม่ได้ยากนะครับให้มันนิ่งเรื่องไฟเรื่องแอร์เรื่องอินเทอร์เน็ตไม่ต้องห่วงเลยแทบจะไม่มี downtime ต่อให้คุณใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่ใช่ Business Suite ไม่ใช่ Business Package downtime ยังน้อยเลยพวกเราพี่รักบอกให้ใช้อยู่นะครับใช้อยู่และใช้หลายเจ้าและรู้เลยว่าเจ้าไหนแต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าไหนๆแค่อินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยแม่งก็ไม่ดาวน์ยกเว้นสายขาดอปีหนึ่งเนี่ยขาดขนาดอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยถามหน่อยเถอะมันขาดปีละกี่ครั้งต้องเข้าใจแต่พอธุรกิจเราแน่นอนว่าธุรกิจเราอาจจะไปใช้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจแบบบิซิเนสไงอย่างพี่รักใช้แพ็กเกจบิซิเนสไงที่ออฟฟิศพี่รักอะครับมันยังไม่ตายเลยนะครับต้องเข้าใจดังนั้นการที่จะสร้างดาต้าเซ็นเตอร์เองลงทุนซอฟต์แวร์ที่เราซื้อมาอยู่แล้วถ้ามันซื้อมาอยู่แล้วมัน modernize อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาเลยคุณจ่ายค่าไฟปีหนึ่งเท่าไรคุณซื้อ lead line ได้ไหมถ้าไม่ lead line ก็น้อยกว่า lead line ก็ได้ธุรกิจของคุณน่ะนะครับคุณซื้อ System Infrastructure ได้ไหมคุณจะมี10โนดหรือยังไง workload คุณเยอะขนาดนั้นหรือไอ้ที่มันแพงมันน่าจะแพงซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์อะไรคุณไปซื้อ ERP มันเป็น100เจ้าธุรกิจของเราใช้ ERP ตัวไหนบมูลค่าเท่าไรถ้าเทียบกันระยะยาวล่ะแบ็กอัปด้วยนะครับถ้าไฟดับมี Power Generator ด้วยก็ลงทุนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับพี่จะเล่าความหนึ่งให้ฟังว่าพี่รักไปเจอสถานการณ์ที่ผู้บริหารนะครับที่เป็นผู้บริหารเนี่ยที่ไปฟังข้อมูลต่างๆจากการไปงานสัมมนานั่นนู่นนี่บ้างแล้วก็ตื่นเต้นกับการอันนี้ข้อมูลอาจจะไม่ได้อัปเดตถึงปัจจุบันนะเก่าไปสัก3-4ปีนะครับผู้บริหารเหล่านี้ก็จะไป
ในเชิงสถานการณ์ที่ว่าเอ่อมันต้องคลาวด์นะมันต้อง Hyper convert มันต้องนั่นนู่นนี่นะนะครับพี่รักก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับนะแต่ท่านเหล่านี้ท่านเองอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่อง workload นั่นนู่นนี่ต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับองค์กรบางองค์กรเนี่ยนะครับพวกที่มาขายคลาวด์พี่รักเองเนี่ยไม่ได้ขายคลาวด์ในช่วงหนึ่งไม่ได้ขายคลาวด์ช่วงหนึ่งนะครับลูกค้าของพี่รักก็โดน approach โดยไอ้เจ้าที่พี่รักเองเนี่ยเสนอผลิตภัณฑ์เขาแล้วไอ้เจ้าเนี้ยมันก็มีคลาวด์มาขายแล้วมันก็รู้ว่าเฮ้ยที่นี่นะมี opportunity นะใช้อ่า ระบบตรงนี้นะที่เป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะไอ้เจ้านี้นะครับมันมีหลายทีมเว้ยมันมีทีมทั้งขายฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆและคลาวด์ไอ้เจ้าเนี้ยนะบอกตรงเลยก็หมั่นไส้อยู่เหมือนกันว่าแต่เอ่ยปากไม่ได้นะเอ่ยคำพูดไม่ได้ว่าเป็นเจ้าไหนนะครับไอ้เจ้านี้นะมันก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นคลาวด์มันคนละ Business Unit อะพวกเราเข้าใจไหมมันคนละธุรกิจในขณะเดียวกันมันก็ขายไอ้ซอฟต์แวร์ที่เป็น perpetual ให้กับลูกค้ารายนี้อยู่ มาขายทับแล้วมาเกทับว่าถ้าย้ายไปอยู่บนคลาวด์นะพี่มันถูกกว่าอย่างงั้นอย่างงี้ฟีเชอร์อลังการหาญเหวเลยแล้วเสร็จปุ๊บนะครับลูกค้าก็ไปถามเซลส์คนนั้นพวกเนี้ยท่องนกแก้วนกขุนทองมานะครับพอลูกค้าดูสนใจจริงๆลูกค้าก็มาปรึกษาพี่รักอย่างงั้นตรงนี้พี่ก็ไปดูเหมือนกันเฮ้ยมันจริงเหรอนะครับโฆษณาชวนเชื่ออย่างมหาศาลและถูกพอสมควรเพื่อดึงให้ลูกค้าไปใช้แต่ปรากฏว่าดูจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะคิดทุกเม็ดครับ ยา Speed Up นี่โอเคนั่นแหละครับโอ้โฮนั่นไงครับใครไปบอกเลยข่าวช่วงแรกก็ offer พวกคุณสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับเหมือนกับสาวสวยนะให้พวกเราโดยเฉพาะชาวไอทีเนี่ยนะครับเขาเอาสาวสวยมาแลกหน่อยมเอ๊ยไม่ใช่มาล่อหน่อยนะครับนะพวกคุณเห็นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซั่วทรงเอวดีนมตุ้มๆพวกคุณก็ไปกันแล้วใช่ไหมนั่นน่ะนะ คนไอทีมันเป็นอย่างงั้นน่ะผู้ชายไอทีอย่างงั้นน่ะนะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะพี่รักเองก็เห็นบอกเลยว่าโอ้โฮเฮ้ยเอาอะไรมาล่อเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับหลังจากที่พี่รักได้ไปต่อสู้นะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะบอกเลยเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับแต่พี่รักเองเนี่ยยืนหยัดด้วยมุมอะไรรู้ไหมเฮ้ยคุณอยากจะไปขึ้น Cloud อะคอนเซปต์ Cloud มันได้เว้ยแต่พี่อยากจะบอกนิดหนึ่งครับมันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ทุกตัว โดยเฉพาะเรื่องของ license Model อะไรพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะเหมาะที่จะขึ้น Cloud ได้ซอฟต์แวร์บางชนิดพัฒนามาอย่างยาวนานให้ควบคู่กับธุรกิจนี้เขาเรียกว่า Tailor Custom ซอฟต์แวร์มันมี2แบบซอฟต์แวร์คือซื้อสำเร็จรูปมาไม่ว่าพวกเราจะไปซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปอะไรมาก็ตามซอฟต์แวร์เหล่านั้นมันจะมีเกณฑ์ในธุรกิจของมันมันจะมี Business Process ในซอฟต์แวร์นั้น ธุรกิจทุกธุรกิจที่จะใช้ซอฟต์แวร์นี้จะต้องปรับตัวเข้าหานะครับโดยเดิมทีมี process อีกแบบหนึ่งจะต้องมาปรับตัวเข้าหาซอฟต์แวร์นี้อาพวกเราพอเข้าใจใช่ไหมนะครับซอฟต์แวร์สำเร็จรูปธุรกิจอยากจะใช้ซอฟต์แวร์นี้นะครับธุรกิจนั้นๆต้องปรับ business model หรือ process หรือ workflow ให้เข้ากับไอ้ซอฟต์แวร์นี้แต่ไอ้ซอฟต์แวร์นี้มันจะเข้ากับธุรกิจนี้นะที่เขายอมปรับแล้วมันต้อง customize ซื้อ license แพงแล้วไม่พอค่าจ้าง Customize โคตรแพงและต้องยกไปอยู่อินเทอร์เน็ตอีกมีค่าใช้จ่ายบานเบอะเยอะมากเนี่ยก็ปรากฏว่าอ้าวมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะไอ้ซอฟต์แวร์ที่อยู่บน Cloud มันไม่ได้ตอบโจทย์เพราะการที่จะ change จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับคิดว่ามันอาจจะสัก change สัก20-30%ไม่ใช่เว้ยความเป็นจริงคือมัน change เป็น200%เลย และพอคุยไปคุยมาพอมี requirement ที่มันซับซ้อนไอ้พวกเนี้ยมันไม่เคยมาเก็บข้อมูลนะปกติการทำซอฟต์แวร์ development มันจะต้องทำซอฟต์แวร์
SRS Software Spec Re Software Requirement Specification ถูกไหม SRS พวกเราทราบใช่ไหมครับอาคุณชื่นชมใช่ไหมครับ S. ชื่นชมค่าเขียนเพิ่มคิดถูกโอ้นั่นแหละใช่เลยครับคุณชื่นชมนี่เป็น IT Manager หรือเปล่าครับใช่ไหมครับต้องเป็น Leader หรืออะไรต่างๆด้านนี้แน่ๆที่เข้าใจเรื่องพวกนี้ทุกเม็ดใช่นะครับบอกเลย แม้กระทั่งเราจ้าง development ซอฟต์แวร์หนึ่งเพื่อมันฟิตกับธุรกิจเราองค์กรเราเนี่ยนะครับเขาต้องเก็บซอฟต์แวร์ requirement specification ก่อนนะครับหลายองค์กรเนี่ยก็โชคดีคือซอฟต์แวร์เป็นแอปพลิเคชันแต่คำถามคือจะขึ้นเกรดขึ้น Cloud เลยได้ไหม workload อาจจะไม่ได้เหมาะ Infrastructure ที่ตอนที่ดีไซน์มันอาจจะไม่ได้เหมาะความเร็ว performance นั่นนู่นนี่ถ้าขึ้น Cloud ทุกอย่างต้องเดิมทีมันวิ่งผ่าน LAN อะ LAN 1กิกก็ถือว่าเร็วแล้วใช่ไหมในองค์กรเราสามารถทำนะครับ backbone 10กิกได้แบบขี้ๆเลยนะสมัยนี้นะแล้วก็คอมพิวเตอร์พวกเราใช้โน้ตบุ๊กนะมันจะเป็นนะมันไม่ใช่ 5G มันเป็นวายฟายมากกว่า 5G ความเร็วมันไม่ใช่800มันไม่ใช่300 400มัน800 900 1,600อะไรไปแล้ววายฟายที่เชื่อมต่อกับนะครับ AP ปัจจุบันเนี่ยก็ไปไกลแล้ว นะครับ AP ความเร็วสูงมากโน้ตบุ๊กมีเอ่อเน็ตเวิร์กที่เป็นไร้สายการ์ด Capacity ความจุความสปีดสูงมากเนี่ยนะกลับมาไคลเอนต์พัฒนาไปไกลมากแต่ไอ้ซอฟต์แวร์ที่มันอยู่ในบริษัทเราเนี่ยถ้าเป็นเว็บแอปพลิเคชันก็ยังดีมันอาจจะยกขึ้นไปบน Cloud ได้ง่ายแต่เป็น Win แอปล่ะซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเร็วที่สุด Secure ที่สุดก็คือ Windows แอปพลิเคชันนะพวกเราอา จะเถียงพี่รักก็ได้เว็บแอปนั่นโน่นนี่มีเทคโนโลยีแต่ Windows แอปพลิเคชันเร็วกว่าเคยเห็นซอฟต์แวร์โรงพยาบาลไหมเวลาคุณใช้ซอฟต์แวร์โรงพยาบาลอะไรก็ตามระบบ OPD อะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้คีย์บอร์ดและเมาส์และแท็บเมาส์เนี่ยแทบไม่ใช้เลยนะครับพี่รักเคยไปทำ tuning ระบบ database ระบบพวกเนี้ยให้โรงพยาบาลเวลาเขาใช้แท็บแท็บ tuning แท็บ นะครับอะไรที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันมันช้าแต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันต้องใช้แท็บเล็ตมันต้องใช้มือถือมันต้องใช้ต่างๆมันสะดวกเขาก็เปลี่ยนหน้ากากของมันแต่ Database มันยังคงเดิม Architecture อาจจะเป็นยังเดิมบางส่วนอาจจะเป็น Windows แอปพลิเคชันอยู่บางส่วนอาจจะเป็น HTML5 ให้มันทันสมัยมากขึ้นมันก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่พี่ลักกำลังบอกว่ามันก็ยังคงอยู่ on-prem นั่นแหละดีกว่าเยอะปลอดภัยกว่าเยอะ ข้อมูลคุณรู้ได้ยังไงว่ามันไม่รั่วไหลถ้ามันไปอยู่บน Cloud อะธุรกิจคุณเข้าตลาดหุ้นน่ะจำกัดมหาชนคุณรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลของคุณไม่ถูก snap ออกไปแม้ว่ามันมีข้อกำหนดด้านอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับกฎหมายแต่เขา snap ออกไปคุณรู้ไหมคุณไม่มีทางรู้นะครับบริษัทมหาชนจำนวนมากเอาขึ้น Cloud และคุณก็ไปใช้บริษัท Cloud Data Center ที่เป็นชื่อโด่งดังมากนะครับคุณไปใช้คำถามคือ คุณเอาข้อมูลของธุรกิจของคุณแบบมหาศาลขึ้นไปอยู่บน Cloud คุณเชื่อไหมว่าข้อมูลของคุณไม่เล็ดรอดแม้กระทั่งเขาการันตีว่าถ้าเล็ดรอดเขาจะจ่ายพันล้านหมื่นล้าน100,000,000คุณเชื่อไหมผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเพราะถ้าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆเขาจะทำให้คุณรู้ไหมไม่มีทางรู้นะครับใครก็ตามเป็นบริษัทใหญ่ๆข้อมูลเยอะๆข้อมูลลูกค้าเยอะๆนะครับคุณเอาไปอยู่บน Cloud ต่อให้มีข้อกำหนดกฎหมายธรรมาภิบาลอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกผมไม่เชื่อมั่นนะโดยเฉพาะตอนนี้ในประเทศไทยผมรู้สึกไม่เชื่อมั่นมากเลยผมรู้สึกไม่เชื่อมั่นว่าดาตาเซนเตอร์เหล่านั้นเองเนี่ยนะครับอ้าวก็ข้อมูลของเราอะที่เราใช้ค่ายมือถือนั่นโน่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยมันยังหลุดเลยอะข้อมูลอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างนะครับหลุดออกมาเลย
แล้วถ้าเขาทำเขาเข้าถึงข้อมูลเราเข้าถึง VMware เข้าถึง Snap ของเราแล้วมีวิธีการที่จะเอาข้อมูลของเราไปทั้งดุ้นน่ะคำถามคือคุณจะรู้ได้ยังไงคุณไม่มีทางรู้อะครับข้อมูลมันประมาณค่าไม่ได้ใช่ครับถูกต้องครับคุณชื่นชมพี่รักบอกเลยว่าใครก็ตามที่ว่าขึ้น Cloud แล้วข้อมูลคุณไม่รั่วไหลคุณไม่นั่นโน่นนี่เพราะมันอยู่บน Cloud เขามี ISO 27,000 29,000 ISO 1,800,000การันตีอะไรเนี่ยเอาหัวชกฝาผนังเลยว่าไม่กล้าเชื่ออ้าวแล้วเขาจะมีมาตรฐานไว้ทำไมครับพี่รักก็ก็มีไว้ให้น่าเชื่อถือนั่นแหละเขาก็มีมาตรฐานเรื่องของอ่า security availability ใช่ไหมครับ security availability ข้อมูลจะต้องเป็นความลับเป็น NDA sign agreement เขาอยากให้คุณทำทุกอย่างนั่นแหละแต่คำถามคือสมมุติว่าธุรกิจของคุณคือธุรกิจที่มันกำลังรุ่งมากๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็มีคู่แข่งมากๆเลยและไอ้คู่แข่งเนี่ยเอาเงินไปฟาดหัวไอ้ดาตาเซ็นเตอร์เนี้ย ประเทศไทยคุณเห็นอยู่สภาพแวดล้อมมันน่าไว้วางใจและธรรมาภิบาลกันซึ่งพี่รักไม่อยากพูดคำนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าสมมุติผมมีคู่แข่งธุรกิจคู่แข่งอยู่อะแล้วผมอยากจะรู้ข้อมูลเขานะธุรกิจคู่แข่งตรงเนี้ยนะครับแล้วเขาไปอยู่บน Cloud ผมอยากจะรู้ผมรู้สึกว่าน่าจะซื้อได้นะให้เอาข้อมูลของไอ้บริษัทเนี้ยออกมาเลยผมรู้สึกอย่างงั้นเลยซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าแหมผมไม่ไว้วางใจว่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะพวกเราอย่าคิดว่าพี่รักเนกาทีฟหรือคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่อย่างนั้นนะลองพิจารณาดูก็ได้นะครับเออเพราะว่ามันอาจจะมีใครสักคนซึ่งเดือดร้อนอยู่แล้วก็มีคนที่มองอยู่ว่าเขาเช่า Data Center อยู่ที่นี้แล้วเขาไปดูคนว่าคนมี weakness อะไรบ้างนะครับไอ้คนนี้มันอาจจะมีจุดอ่อนเงินเดือนมันชนเดือนมันเฝ้าห้อง Data Center อยู่และมันเป็นคนที่มี authority สูงด้วย นะครับเขาก็มาทำ Social Engineering ไอ้คนนี้นะครับ Social Engineering มันหมายความว่ามาตีสนิทมาทำให้ไว้วางใจนะครับจนกระทั่งไอ้คนเนี้ยมันเผลอมันบอกความลับที่สำคัญเกี่ยวกับรหัสผ่านแม้กระทั่งไอ้คีย์การ์ดที่มันเข้าไปอะแล้วสมมุติว่าไอ้คนที่ hack เนี่ยนะครับมัน hacking คนแล้วนะมัน hacking Social Engineering แล้วเนี่ยมันยังได้คีย์การ์ดเข้าไป หรือหลอกถามพาสเวิร์ดที่มันจะรู้หรือสาวไส้หรือให้มันทำมากกว่านั้นแล้วเอาเงินฟาดหัวไอ้นี่ไปอะไอ้นี่เดือดร้อนไงสมมุตินะเออมันก็เป็นมุมมองไม่ได้ดูหนังเยอะนะแต่พี่รักบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ดังนั้นก็จะกลับมาว่าเฮ้ยที่เขาโฆษณาว่า On-prem Cloud First เอ๊ยเขาโฆษณาว่า Cloud First เทคโนโลยีนั่นโน่นนี่นะครับคลาวด์อะมันดีเราต้องแอปพลายเราถึงเป็นพวกที่จะต้องแอปพลายจะต้อง Adoption เราต้องเก่งเข้าใจฉลาดเรื่องพวกนี้นะครับแต่ Data ที่เป็น Core Competency ข้อมูลหลักในธุรกิจของเราต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับสำหรับพี่รักเองเนี่ยนะพี่รักต่อให้มีธุรกิจเป็นพันล้านพี่จะเอามูลค่าของธุรกิจตรงเนี้ยนะครับมามีมุมมองแล้วก็ทำ Data Center ของตัวเองซื้อ Firewall เอง Config เองทำหลายชั้นเองอะไรต่างๆเองมีดิมี Disaster Recovery เองมี Redundancy เองมีอะไรต่างๆเองปลอดภัยที่สุดนะครับเรานึกถึงห้องสมัยก่อนสิเรามี Strong Room ห้องที่เข้มแข็งมากเก็บกระดาษไฟไหม้ข้างนอกไอ้นี่ยังอยู่เป็นต้นนะครับ Data Center เราก็ protect ได้ protect จาก Ransomware ก็ protect ได้ไม่ใช่ protect ไม่ได้ power เรามีนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องมีเทคโนโลยีที่มันตัดขาดจากการเชื่อมต่อมันก็ต้องย่อมมีและวิธีไหนที่จะเราต้องรู้เท่าทันไม่ประมาทและเรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยแน่นอนเราจะรอดนะครับมีหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย trend ของ Cloud มันมานั่นโน่นนี่ปี2025ยิ่งชัดเลย
นะครับนโยบายของรัฐบาลก็ Cloud First นะครับองค์กรรัฐเพื่อนๆที่อยู่ราชการน่ะพี่ว่าน่าเห็นใจเขาถูกยัดเยียดให้ไปเป็น Cloud First ไอ้คนที่คิดนโยบาย Cloud First นี่สติปัญญาความรู้ความสามารถไม่เท่ากับคนไอทีที่อยู่บริษัทไอทีต่างๆหรอกพี่บอกได้เลยกล้าคอนเฟิร์มนะครับต่อให้จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับดูเหมือนไม่ฉาบฉวยนะครับโทษทีนะถ้าสบประมาทและพูดจาแล้วไม่เข้าหูพวกเรานะโทษทีนะครับแต่คิดว่านะครับพวกเขาไม่ได้จริงใจพวกเขามาแบบฉาบฉวยแล้วก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์อะไรสั้นๆของเขาฐานเสียงคะแนนเสียงอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้นึกถึง scenario การใช้งานจริงหรอกนะครับจึงไม่รู้สึกอะไรกับพวกเขาเลยนะรู้สึกว่าฉาบฉวยมากกว่าดังนั้นเราเองเนี่ยสิคนที่อยู่ราชการบางคนเนี่ยเขาเคยใช้ซอฟต์แวร์นั่นนู่นนี่เขาต้องถูกเข็นไปอยู่บนคลาวด์อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะนะครับแล้วข้อมูลความลับเดิมน่ะสมัยก่อนไม่อยากให้ข้อมูลคนไทยออกไปข้างนอกแล้วหายไปไหนนะครับนะแล้วถ้าแอดมินที่ดูแลระบบคลาวด์ล่ะ Office 365มันมี Tenant มันมี Tenant ใช่ไหมครับแล้วถ้าคุณจะล้วงความลับนั่นนี่แหละแล้วคุณอยู่ในองค์กรที่สมมุติว่าเป็นคนดูแลระบบคลาวด์ทั้งประเทศอย่างเช่นเอาง่ายๆระบบเมลอะถ้าใครไปใช้ระบบเมลแบบผ่านไอ้ Cloud First เนี่ยคุณคิดว่าเขาจะล้วงความลับอีเมลคุณไม่ได้หรือยังไง Privacy มันจะอยู่ไหมอันนี้เผยให้ฟังว่ามันไม่น่าจะต้องมาบังคับกันนะครับน่าจะหาวิธีอื่นดีกว่าที่จะมาช่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็ต้องนึกถึงว่าคุณจะเอาทุกอย่างมาใช้กับทุกๆองค์กรในมาตรฐานเดียวกันมันใช้ได้เหรอมันไม่ได้หรอกนะครับเช็กอย่างหนึ่งในด้านไอทีที่ไม่ควรจะทำก็คือคุณไม่ควรจะเอามาตรฐานเดียวกันไปแอปพลายกับทุกแผนกแม้กระทั่งในบริษัทคุณในองค์กรคุณถ้าในระดับประเทศคุณไม่สามารถที่จะเอานโยบายอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันเพลนๆแล้วไปยัดให้กับองค์กรราชการในประเทศไทยมันไม่เหมือนกัน บอกเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมี FC ของผมก็คือคุณ S. ชื่นชมนะครับเข้ามาคอมเมนต์ที่รักเยอะมากเลยพวกเราดูพี่ก็ขอบคุณแหละนะครับนะจะให้ซุปเปอร์แตงบ้างก็ได้นะจะซุปเปอร์แตงบ้างก็ได้นะครับก็เล่าให้ฟังว่าปี2025นี่มีเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับมีเปลี่ยนแปลงเยอะยังมีอีกนะครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่พี่รักเจอเลยก็คือเรื่อง นี่แหละ virtualization ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากเลย แล้วก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าในตอนเนี้ยองค์กรจำนวนมากเลยจะไม่ใช้ VMware ต่อนะครับก็เป็นโอกาสให้กับบริษัทที่ผลิต virtualization หลายๆแบรนด์เข้ามา approach พวกเรานะครับแต่พี่รักก็อยากจะสื่อสารไปยังพวกเราว่าใจเย็นนะครับ การเปลี่ยนเรื่องของอะไรที่ฉาบฉวยก็คือเปลี่ยน Server System Infrastructure Virtualization อะไรต่างๆเนี่ยมันช่วงเนี้ยมันจะเป็นกระแสให้พวกเราเองเนี่ยหวั่นไหวนะครับแต่แก่นของมันที่พี่รักอยากจะให้ภูมิคุ้มกันไว้ก็คืออันดับที่1เลยนะครับก็คือว่า1การที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะนการที่จะไปตัดสินใจไปดูเทคโนโลยีอื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำและต้องมองพิจารณาทางหนีทีไล่ และเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายว่าถ้าคุณใช้ VMware ต่อคุณจะไปกับ VMware ต่อหรือไม่มีข้อดีอะไรบ้างสมมุติคุณเคยจ่าย MA 500,000คุณต้องไปจ่าย7-800,000 4-500,000แล้วไปจ่าย7-800,000เปรียบเทียบให้ดีนะพวกเราใช้ Virtualization นะครับพวกเราใช้ Virtualization VMware 7-800,000จาก4-500,000เป็น7-800,000พวกเรายังมีเรื่องระบบแบ็กอัปที่เป็นซอฟต์แวร์ระบบแบ็กอัปอยู่นะ หลายๆองค์กรใช้ถ้าใครใช้ VMware จะใช้ Veeam บ้างก็อาจจะใช้ Nagivo บ้างก็อาจจะใช้อะไรล่ะไม่รู้นะครับ Veritas นะครับ ArcServe หรืออะไรก็แล้วแต่
ที่มันมีในตลาดที่มันรองรับใช้อะไรก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่ามีซอฟต์แวร์ที่มัน for VMware อยู่คอร์สอันที่2อันที่3ที่อยากจะให้เบิกเนตรเลยก็คือว่านะครับถ้าคุณมองระยะไกลระยะยาวแล้วคุณเห็น roadmap ว่า VMware มัน roadmap ไม่ชัดเจนแล้วพี่รักก็หวั่นไหวเหมือนกันว่า roadmap ไม่ชัดเจนใช้อะไรดีล่ะ roadmap ไม่ชัดเจนใช้อะไรดีนะครับโซลูชันอีกแบบที่1คุณอาจจะไปใช้นะครับ Hyperconverged ค่าย X คุณก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายโดย Total Solution เมื่อคุณซื้อใหม่คุณย่อมได้ประกัน3ปี Total พรอเจกต์ของคุณในดีไซน์โซลูชันเนี่ยมันเท่าไรคุณจ่าย700,000ของ VMware คุณไม่ต้องทำอะไรเลย700,000คูณ3ปีสมมุติคุณต้องเทียบ3ปี7 3 21 2,100,000ถึง2,500,000คุณไปเปรียบเทียบซิว่าถ้าคุณซื้อใหม่ในวันนี้กับสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้สมมุติผู้บริหารอาจจะยังไม่มองไม่เห็นว่าจะต้องลงทุนไหม2,000,000กว่าบาทแต่ถ้าลงทุน700,000แต่มัน700,000ทุกปีๆๆนะนายมันอาจจะมากขึ้นอยู่แล้ว MA อะพวกเราชาวไอทีชาว Tech Adopt จะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรู้วิธีการที่จะ defend ไงถูกไหมแต่ถ้าจ่าย2,500,000จำเป็นต้องเป็น2,500,000ไหมที่ต้องเป็น Hyper Convert แบบนี้เราก็ต้องมีปัญญาสว่างวาบในการดูเฮ้ยมาดูหน่อยซิว่า VM ในองค์กรเรามันเท่าไรวะที่ผ่านมาพวกเราเป็นเหยื่อ marketing เกินไปหรือเปล่า RAM ก็เหลือเยอะซอฟต์แวร์ RAM ก็เหลือเยอะ CPU ก็เหลือบานเบอะดิสก์ก็ยังมีอยู่ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของเก่ามันใช้งานได้หรือเปล่าเซิร์ฟเวอร์ที่เรามีอยู่เนี่ยเราพอจะจัดการอะไรต่างๆซื้อ MA อะไรต่างๆได้หรือเปล่าแล้วก็ยังใช้ฮาร์ดแวร์เก่าได้หรือเปล่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนเสียระหว่าง transition มาเนี่ยคอสต์เราก็ดู road map ของเทคโนโลยีที่เราจะเอามาใช้สิมันไปไกลไหมมันมีแบ็กอัปเดิมๆที่เราใช้สมมุติเราใช้ Veeam ณปัจจุบันน่ะเราเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีใหม่ไอ้เนี่ยมันยังแบ็กอัปได้ไหมหรือมันมีแบ็กอัปอื่นๆที่มัน performance เช่นเดียวกันแล้วมันทำให้เราไม่ต้องแบกคอสต์ได้ไหมนะครับพี่รักกำลังเล่าให้ฟังว่าพี่รักมีโจทย์พวกนี้ตลอดเวลาและเยอะนะครับเยอะนะครับที่บริษัทพี่รักเองเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่เซิร์ฟเวอร์อยู่3ตัว Lab นะ Lab นะครับมีเซิร์ฟเวอร์อยู่3ตัวตอนเนี้ยที่บริษัทพี่รักเองเนี่ยพี่รักเพิ่งสั่งซื้อเซิร์ฟเวอร์ไปอีก3ตัวเป็น Dell นะครับ R660 XS นะครับซื้อมาแล้วเดี๋ยวอัปเกรดทีหลังเดี๋ยวเพิ่มดิสก์ทีหลังดิสก์ก็มี SSD แหละปัจจุบันซื้อมามี SSD เลยซื้อมาเพื่อที่จะทำ Lab นะครับซึ่งนั่นก็เป็น Lab Tech Adopt ด้วยจะบอกข่าวดีพวกเราว่าพี่รักซื้อเซิร์ฟเวอร์มาอีก3ตัวแล้วก็มีสวิตช์10กิกอะไรพวกเนี้ยเอามาใช้ใน Lab ของ Tech ไม่ใช่ Tech Adopt Tech Adopt ยังไม่มีปัญญาไปซื้ออะไรเลยนะครับต้องอาศัยบารมีของ White Solution and Consulting ที่พี่รักบริหารอยู่นี่แหละเพราะพี่รักเองมีลูกค้าที่เขา request solution พี่รักทำอยู่แล้วพวกเราไปเซิร์ชนะ WISE White Solution and Consulting นะครับพี่รักโดยมากให้บริการที่ภาคเหนือเป็นหลักจริงๆก็มีภาคตะวันออกมีอะไรพวกเนี้ยเรา remote ไป implement มีนะครับ Migration AD Migration Exchange Migration File Share Migration Virtualization ทำจริงๆโซลูชันที่เป็นเซอร์วิสอะทำอย่างหลากหลายเลยครับพวกเรานะครับเน้นลูกค้าเอกชนเป็นหลักราชการเขาทำยากราชการทำยากกว่าจะมี e-bidding นั่นโน่นนี่โอ้ไม่ต้องทำกันแล้วนะครับโดยมากลูกค้าที่รับเป็นเอกชนมหาชนยังมีเลยนะครับทำให้เล่าให้พวกเราฟังนะพี่รักก็ซื้อเซิร์ฟเวอร์มา3ตัวนะครับติดแอร์อะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วอินเทอร์เน็ตก็อัปเกรดพอสมควรแล้วจะทำแล้วเอาพวกนี้มาทำโซลูชันมาทำ Lab เพื่อหาทางที่จะ think solution ให้มันเวิร์กกับ business ของพวกเราลูกค้าที่รักแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์ให้พวกเราดูด้วยเชิงแอปพลายนะครับจริงๆอะพวกเราฟังเนี่ยนะครับ
ทำไมต้อง3โหนดครับพี่รักทำไมพี่รักไม่ซื้อ1ตัว2ตัว3โหนดอย่างน้อยขี้มูกขี้หมาคือ cluster 3โหนดไงเซิร์ฟเวอร์3โหนดทำ cluster ได้พี่รักมี4โหนดมีอะไรต่างๆใช่ไหมไอ้อีก2อีก2โหนด3โหนดที่มีน่ะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเน้นเทสต์ lab แบบหลากหลายมากที่ผ่านมาก็เทสต์ lab เยอะมากพอสมควรแต่ไอ้เซตที่มันสเปกเหมือนกัน3-4ตัวนะครับมันจะเป็นลักษณะของ scale out แล้ว ไอ้ที่บอกว่าขึ้น cloud นั่นโน่นนี่นี่ไอ้นี่เดี๋ยวจะเทสต์ cloud ในตรงนี้แหละไม่ต้อง cloud ก็ได้เอาจริงๆมันลำบากถึงต้องขั้น cloud ไหมแต่จะเอามาเทสต์ในเรื่องของ by design by infrastructure by อะไรก็ตามนะครับและเน้นว่าพวกเราสามารถที่จะเลิกใช้ฮาร์ดแวร์เดิมได้พี่รักนี่ชอบมากในการดีไซน์โซลูชันใหม่ๆแต่โซลูชันใหม่ๆไม่ได้หมายถึงฮาร์ดแวร์ใหม่ โซลูชันใหม่ๆดีไซน์ใหม่ๆดีไซน์มันหมายความว่าเราเข้าใจว่าเฮ้ยสมมุติพี่รักเข้าไปที่นี่ใช่ไหมครับพี่รักก็จะเข้าไปดูว่ามีปัญหาอะไรมีความต้องการอะไรของเดิมมีอะไรเนี่ยพี่รักไปทำงานกับลูกค้าพี่รักทำงั้นนะครับโอ้มีปัญหาและมีข้อสงสัยคุยกันเจอหน้ามองตากันเนี่ยพี่รักก็บอกว่า นะครับเรามองตากันก็จะสัมผัสได้ว่าถึงความกังวลหรือถึงความมองว่าเราใช้ฮาร์ดแวร์เดิมได้ไหมพี่รักได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็ตอบได้ไม่ทันทีหรอกนะครับแต่เขาเตรียมข้อมูลมาพอเราฟังแล้วเราไปดูหน้างานจริงเราก็จะเห็นว่ามันสามารถดีไซน์โซลูชันได้ให้ใช้ฮาร์ดแวร์เดิมได้โดยที่นะครับไม่ต้องไปลงทุนฮาร์ดแวร์ใหม่จะตอบคำถามนั้นได้ก็คือต้องไปดูข้อมูลก่อนว่าวินิจฉัยแล้ว workload ที่อยู่ในระบบที่มันรันอยู่บน existing system เนี่ยมันเป็นยังไงก็ก็มีวิธีวิเคราะห์จากประสบการณ์แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยอ้าวแล้วมันจะใช้ฮาร์ดแวร์เดิมโดยที่นะเปลี่ยนดีไซน์ได้ไหมได้พี่รักทำบ่อยๆมันอาจจะมีฮาร์ดแวร์ใหม่ด้วยนิดหนึ่งแต่เป็นการลงทุนที่น้อยฮาร์ดแวร์เดิมที่เอามาใช้เก่ามากๆก็คงไม่ไปยืนยันให้ใช้แบบปลุกผีดิบขึ้นมาให้มันทำงานได้ดีอันไหนที่ไม่ดีก็จะต้องสละไป นะครับเอาไปทำหน้าที่อย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่ได้สำคัญมากแต่เรายังยำมันได้คือหลายๆที่เขามีฮาร์ดแวร์เก่าๆแต่พอคัดเลือกมาแล้วมันอาจจะมีอะไรต่างๆที่เป็นอะไหล่เอามารวมกันแล้วเลือกเอาตัวที่มันเป็นเครื่องที่มันดูดีหน่อยพอเช็กแล้วบางเครื่องมันต่อ MA ได้ก็ต้องต่อ MA แล้วก็เอาอะไหล่มารวมกันเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เดิมทีอาจจะเป็นง่อยๆอยู่อะพอเอามาจัดใหม่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ก็จะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีแน่นอนมีเรตมีฮาร์ดดิสก์หลายๆตัว นะครับคอนฟิกใหม่ต่างๆอัปเกรดมันขึ้นมาต่อ MA ได้ไม่กี่บาทดีกว่าซื้อใหม่ชุบชีวิตมันเฮ้ยมันรองรับธุรกิจได้เอามันไปทำงานที่มันเก่ามากเอาไปทำงานที่อาจจะสำคัญน้อยลงไปไม่ใช่ Production ไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่เฮ้ยมานั่งดูแล้วอาจจะมีบางเครื่องที่ยังมีประกันอยู่ปีหน้าจะหมดอันเนี้ยยังมีประกันอยู่อีก3เดือนจะหมดอันนี้ยังนี้เฮ้ยเครื่องพวกนี้อัปเกรดได้ อัปเกรดพี่รักนี่ถนัดมากและชอบมากในการที่จะช่วยคือเอาเครื่องที่มีอยู่เดิมอัปเกรดบางส่วนให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีรองรับงานได้เนี่ยพี่รักทำเผลอๆนะซื้อแค่บางส่วนเองแล้วก็ซื้อ MA ต่อพี่รักนี่ขาย MA ที่เกี่ยวกับข้องกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็หาอะไหล่ค่อนข้างเก่งเลยเชี่ยวชาญนะครับมันจะทำให้พวกเราลดคอสต์อ้าวทำไมไม่เข็นไปใหม่ใหญ่อะไรต่างๆไอ้นั้นยิ่งดีพี่รักทำโซลูชันพวกนี้อยู่แล้ว นะครับแต่ลูกค้าเชิงธุรกิจพี่รักต้องบอกเลยนะครับว่าถ้ามีเงินเนี่ยเอาไปลงทุนด้านธุรกิจทำการตลาดทำนั่นนู่นนี่ซื้อวัตถุดิบอะไรพวกนี้จะดีกว่างานไอทีเองเนี่ยถ้าวินิจฉัยแล้วว่าไอ้ของเดิมที่มีอยู่เนี่ยมันใช้การได้อยู่80%อัปเกรดด้วยส่วนหนึ่งอาเขาจะได้ประหยัดงบพี่ก็มีหน้าที่ในการที่จะนะครับดิลิเวอรีให้ระบบต่างๆเนี่ยทำงานได้แบบสเตเบิลใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีปัญหาด้าน performance
กล้ารับประกันเพราะว่าเราเห็นข้อมูลพี่รักกล้ารับประกันปัจจุบันพี่รักมีลูกค้าอันนี้เล่าให้พวกเราฟังนะไม่ได้ขายของอะไรนะพี่รักมีลูกค้าที่เขามี existing system อยู่ที่เป็น hardware เดิมนะครับพี่รักเข้าไปรับฟังปัญหาและความต้องการนะครับพี่รักก็อาจจะมีขาย hardware ใหม่เพิ่มเติมบ้างนิดหนึ่ง คือของใดก็ตามที่มันเก่ามากเกินไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถขุดเรื่อง reliability ของ hardware ได้เนี่ยนะครับรวมทั้งธุรกิจมันไม่ควรจะไม่ใช่ว่าเขียมขนาดนั้นเขียมก็คือไม่มีตังค์จ่ายมีแต่แทนที่เขาจะจ่ายเยอะๆแบบเวอร์ๆและไม่มีเหตุผลเราก็ดีไซน์เสียอะไรที่ใหม่ก็จำเป็นต้องใหม่อย่างเงี้ยนะครับพี่ก็ทำให้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือว่าไม่ต้องจ่ายเงินเยอะไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ นะครับเก็บเงินไว้ในการที่จะจ้างคนนั่นนู่นนี่มาทำธุรกิจมาขยายธุรกิจจะดีกว่าแต่ต้องจ่ายพี่รักในแง่ของที่พี่รักมีค่าเซอร์วิซนะครับพี่รักรับประกันระบบตรงนี้ที่ทำให้อาจจะรับประกันสัก3 เดือนนั่นนู่นนี่และปัญหามันน้อยนะครับแล้วพี่รักก็ให้บริการที่เป็นเซอร์วิซที่เป็น maintenance system ก็คือดูแลระบบตรงเนี้ยที่เราดีไซน์เองกับมือนี่แหละนะครับพี่รักเจอเคสหลายๆเคสที่ถามว่าอ้าวแล้วคุณรักจะมีกำไรหรือเปล่าพี่รักมีอย่างแถวๆเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยพี่รักมี เพราะพี่รักอธิบายว่าถ้าเราดีไซน์ดีปัญหาโคตรน้อยเลยพี่รักกล้าพูดนะแม้กระทั่งปัญหาด้าน performance รู้ได้ยังไงเพราะว่าเวลาเราใส่ใจระบบเนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจแค่ว่า VM Guest นั่นนู่นนี่พี่รักเข้าใจข้างในนะข้างในเป็น Windows Server เป็นไฟล์แชร์เป็น Database แม้กระทั่งเป็นLinux ก็ได้ Linux ข้างในนั่นรัน Database อะไรรันแอปพลิเคชันอะไรแอปพลิเคชันมัน Architecture ยังไงมันเชื่อมมันมีกี่โนดในแอปพลิเคชันนี้เนี่ย ไม่รู้ก็เรียนรู้สักแป๊บหนึ่งด้วยที่เรามีความเข้าใจเดิมเป็นทุนสำคัญไงเราจะเข้าใจพอเข้าใจแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนดีไซน์เองเราก็กล้ารับประกันได้นะครับว่าระบบเนี้ยถ้ามันจะเกิดปัญหามันมีจุดอ่อนนะระบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุน5,000,000อาจจะต้องลงทุนแค่3,000,000หรือ2.5,000,000ไม่จำเป็นต้องเป็น5,000,000ก็ได้ พวกเราเข้าใจใช่ไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เป็นดีเอ็นเอของพี่รักมันก็คือดีเอ็นเอของ Tech Adopt นั่นแหละ Tech Adopt ก็เป็นดีเอ็นเอสืบทอดมาจากที่พี่รักเป็นนี่แหละเพราะถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะลดคอสต์แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเขียมเราไม่มีตังค์จ่ายไม่ถ้าธุรกิจมันเติบโตมากกว่านี้ขยายได้ transform ระบบจากปัจจุบันเนี่ยเป็น hardware ใหม่ย่อมง่ายอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ได้คือ trust ต่อให้เขา trust พี่รักยังไงพี่รักก็ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย ของเดิมใช้เท่านี้ต้องไป hardware ใหม่กี่ล้านคงไม่ใช่หรอกพี่รัฐไม่เคยทำอย่างนั้นเลยนะครับธุรกิจโตแบบนี้ทำงี้นะครับอะไรที่มันเก่ามากก็ค่อย transition ไป transition ของเก่าก็อาจไปทำอย่างอื่นเอาไปทำแบ็กอัปนั่นโน่นนี่แต่แบ็กอัปเองเนี่ยมันก็ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ของมันนะคือธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจขนาดที่พึ่งพาข้อมูลพึ่งพา system และหลายคนเนี่ยเข้าใจและตีความเรื่องแบ็กอัปมันก็ต้องเป็นของเก่าๆพี่รัฐบอกเลยนะ ไม่ใช่นะเมื่อเราทำธุรกิจข้อมูลและซิสเต็มของเราเนี่ยซื้อมาตั้งหลายล้านเมื่อวันหนึ่งที่มันเกิดเจอวิกฤตอย่างเช่นเจอ ransomware นะครับ by design ถ้าเราเขียมถ้าเราดีไซน์ไม่ดีมันจะโพรเทกต์ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกับเรามีระบบแบ็กอัประบบแบ็กอัปดีไซน์ได้หลายระดับในการป้องกันความเสียหายของระบบ ระบบแบ็กอัปแบบที่1ถูกมากเลยก็คือแบ็กอัปในเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละไม่ต้องมีอะไรเลยอาจจะหา tool free แบ็กอัปก็ได้แบ็กอัปชนิดนี้ป้องกันแค่ว่าถ้าระบบหลักมัน corrupt คุณอาจจะมีดาต้ามีอะไรต่างๆเก็บไว้อยู่นะครับคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยแล้วถ้ามันเสียคุณอาจจะใช้เวลา2วันในการกู้คืนหรือ3วันก็ได้แต่คุณได้ข้อมูลคืนมานะแต่ความเร็วในการกู้คืนของคุณและข้อมูล ที่คุณได้รวมทั้งระบบที่คุณได้อาจจะไม่เหมือนเดิมและใช้เวลานานสูญเสียทางธุรกิจมหาศาล Scenario ที่1คิดเรื่องแบ็กอัปแบบสั้นๆง่ายๆและถูกแต่มันก็แฝงไปด้วยคอร์สตอนที่มันเกิดปัญหา
แบ็กอัปแบบนี้จะแก้ได้แค่ System Collapse อะไรต่างๆ Collapse แล้วถ้าสมมุติฮาร์ดแวร์ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้น Collapse ตายไปทั้งเครื่องธุรกิจนี้ก็ต้องจุ๊นเหมือนกันเพราะไม่มีแบ็กอัปเลยเพราะแบ็กอัปอยู่ในตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นเครื่องเดียวดีไซน์แบบที่1เลยเห็นแก่การประหยัดแบบไม่นึกถึงมูลค่าธุรกิจและความที่จะสูญเสียโอกาสในอนาคตเนี่ยไม่ได้คิดเลยนะขยับขึ้นมาอีกเรามองถึงข้อมูลว่ามันอาจจะเกิดภัยคุกคามอันร้ายแรงนะครับเราก็เอาแบ็กอัปเนี่ยออกมาข้างนอกเสีย ใช่ไหมครับอย่างน้อยเกิดเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นพังก็ยังเอาแบ็กอัปที่อยู่ external เนี่ยไป restore ใส่เครื่องอื่นได้มีซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยใช้งานอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยเผลอๆอาจจะมีเอาข้อมูลที่อยู่ใน external เนี่ยชุดแรกที่มันอยู่ในเดต้าเซ็นเตอร์ที่เป็นแบ็กอัปเนี่ยคล้ายๆกับ Nearline เนี่ยนะครับเล็บออกไปข้างนอกอันนี้ก็ยิ่งดีแต่มันอาจจะไม่ได้ป้องกันภัยร้ายแรงสูงสุดอย่างเช่น Disaster Recovery นะ DRSite ใช่ไหมหรือ Ransomware อา DRSite ก็คือสมมุติเกิดแผ่นดินไหวสมมุติเราอยู่ตึกข้างๆสตงตึกเราพังเพราะแรงสั่นสะเทือนที่มันตึกสตงพังดาตันเตอร์เราก็เลยพังดาตาของเรานี่โน่นเล็บไปที่ไม่ได้อยู่ที่แถวๆจตุจักรแล้วมันอยู่นะครับเราอาจจะเล็บออกไปอยู่บนจะอยู่บนคลาวด์ก็ได้แบ็กอัปชุดนั้นน่ะถ้ามันไม่มีข้อจำกัดว่าเอาลงมาแล้วมันต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเราอาจจะมีอีกสำนักงานหนึ่งนู้นมันอาจจะอยู่แถวๆเชียงใหม่ก็ได้เล็บผ่านอินเทอร์เน็ตมาข้อมูลอยู่ครบอันนี้ชุดใช้ได้ช่วยได้แต่การจะเอาคืนไปอาจจะยากเพราะมันผ่านต้องอินเทอร์เน็ตนั่นนู่นนี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าอีก scenario หนึ่งก็คือเราดีไซน์แบบเมื่อสักครู่แหละเรามี production อยู่เรารันเรามีข้อมูลเรามีระบบแบ็กอัปที่ทันสมัยแล้วก็แบ็กอัปเร็วลงถังแบ็กอัปเรา Nearline ในขณะเดียวกันเราก็ replication ไปยังจุดอีกจุดหนึ่งที่อยู่คนละตึกในขณะเดียวกันเราก็มีอีก copy หนึ่งซึ่งเป็น offline air gap เทคโนโลยีที่หากเกิดภัยโจมตีจาก ransomware ก็มีชุดที่มัน offline เลยเราเช็กว่าเฮ้ย production backup server ก็โดนทำลาย repository ของแบ็กอัปก็โดนทำลายไอ้ตัวที่เล็บไปยังโดนทำลายแต่มี air gap ที่มันไม่ได้ออนไลน์เลยมันเป็น offline เซตหนึ่งและ RPO ของเราก็คือเมื่อวานเป็นต้นนะครับข้อมูลก็ยังอยู่เฮ้ยกลับมาได้วิกฤตของธุรกิจก็ไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นเพราะว่ามีอะไรมีข้อมูลที่มัน air gap by design อ่าเห็นไหมครับเนี่ยวิธีคิดวิธีดีไซน์พวกเราก็ต้องเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าพี่รักครับ ผมก็เป็นไอทีคนหนึ่งแหละครับแต่ผมเองเนี่ยไปคอนวินซ์ผู้บริหารอะไรต่างๆยากเลยครับพี่รักผมก็คิดแบบพี่รักนั่นแหละพี่รักเจอเยอะนะครับแต่พี่รักก็อยากจะยืนยันกับพวกเราทุกคนว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือว่าคุณก็คุณต้องยืนหยัดในหนทางที่ถูกพี่รักเองก็ต้องบอกว่าทุกธุรกิจเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาผู้บริหารเองในวันนี้ถ้าไม่เจอปัญหาร้ายแรงที่สุดก็ก็ไม่ตระหนักแต่คนที่จะต้องอธิบายจะต้องอธิบายเป็นนะครับธุรกิจทุกธุรกิจมันอยู่บนซอฟต์แวร์นะครับถ้ามันเซิร์ฟเวอร์ที่มันให้บริการเปิดออร์เดอร์เปิดขายใช่ไหมครับบัญชีที่ใช้งานได้อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในบริษัทเราอะมันยังใช้งานได้อยู่นะแต่พรุ่งนี้มันใช้งานไม่ได้พรุ่งนี้ก็คือสมมุติว่าพรุ่งนี้ที่ว่าคือวันนี้ใช้งานไม่ได้นะครับสมมุติเอาก็ได้ว่ามันใช้งานไม่ได้คำถามคือเดือดร้อนหรือเปล่าอาเดือดร้อนหรือเปล่ามันใช้งานไม่ได้ วิธีการอธิบายผู้บริหารเองเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาพี่คงไม่สามารถบอกสูตรว่าจะต้องพูดจาอย่างไรแต่ละคนเองเนี่ยที่เป็นคนที่ดูแลระบบไอทีตรงนั้นอาจจะฝึกต้องฝึกและคุณเองจะต้องเป็นคนที่มีคาแรกเตอร์มีบุคลิกมีความรู้ที่จะให้คนมั่นใจและเชื่อถือในคุณได้นะครับ
ไม่ใช่ว่าลุกลุกคือท่าทางท่วงทีอะไรต่างๆของคุณเป็นคนขี้เล่นเป็นคนที่พูดจาไม่น่าเชื่อถือคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่คุณต้องพัฒนาตนเองนะเพื่อให้คุณน่าเชื่อถือนะครับพี่รักก็จะบอกว่าพี่รักเองเนี่ยทำไมถึงกล้าพูดล่ะกล้าพูดได้100%เลยพี่รักเองเนี่ยเป็นคนนำเสนอโซลูชันด้านไอทีแก้ปัญหาต่างๆให้ลูกค้าพี่รักเยอะมากนะครับ คำพูดของพี่มันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์และคำพูดของพี่มันต้องถูกพรูฟและมันน่าเชื่อถือก่อนอื่นต้องพูดให้น่าเชื่อถือก่อนน่าเชื่อถือได้ยังไงน่าเชื่อถือโดยการที่พี่เองเนี่ยไปเจอสถานการณ์จริงและมีคำถามและคำถามตรงนั้นแหละที่สดๆตรงนั้นแหละที่เราอธิบายด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์ของเราได้คลายคลายข้อกังวลคลายข้อกังวลของคนที่เขาถามเราเขาจะมีคำถามนั่นนู่นนี่ต่างๆนะครับพี่รักเจอพวกเราก็ต้องเหมือนกันนะครับ พวกเราก็ต้องsimulate หรือพวกเราต้องเจอคำถามยากๆพวกเราต้องคิดเลยว่าเขาต้องถามแต่ถ้าเขาถามมาพวกเราอึ้งกิมกี่อะผู้บริหารถามแล้วจะทำไงอะคุณไม่มีคำตอบหรือมันต้องเป็นยังไงอะคุณก็ไม่มีคำตอบหรือคุณดูทำหน้าอึ้งไปเลยหรือเออๆไปเลยอันนี้ไม่ใช่แล้วถ้ามันเคยเกิดขึ้นก็ลืมตัวเองแบบนั้นในมุมนั้นไปเสียนะครับอย่าไปจดจำในมุมที่แบบมันจะ recovery ตัวเองไม่ได้สิ่งสำคัญสำหรับเราก็คือ1เราต้องเข้าใจ เราต้องเข้าใจงานเราระบบเราถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่สามารถเสนอแนะได้และเราก็ไม่เข้าใจจริงๆแล้วดันไปเสนอแนะเราก็จะมันก็จะกลายเป็นเข็มทิ่มแทงเราเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในการที่เราเป็นคนไอทีที่เห็นว่าระบบไอทีในองค์กรเราควรจะปรับปรุงไปอย่างงั้นอย่างงี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจและทำก็คือนะเราต้องเข้าใจ pain point ก่อนของธุรกิจองค์กรของเราต้องเข้าใจตรงนั้นก่อน เราต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นผู้บริหารเองเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการคนที่อธิบายแล้วมันมีเหตุอันพึงที่จะทำให้เขากังวลใจได้และตระหนกได้ตระหนักและตระหนกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเนกาทิฟตอ่าโดยที่ไม่เป็นเรื่องเนกาทิฟที่แบบว่าไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะครับเราจะต้องให้เขาตระหนักถึงเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นมันเกิดผลเสียอย่างไรมูลค่ามันเท่าไรรับได้หรือเปล่าเนี่ยผู้บริหารยุคใหม่แทบจะไม่มีใครสามารถนะครับที่จะทนความสูญเสียหรือผลกระทบตรงนี้ได้หรอกแต่คนที่จะอธิบายให้เขาเห็นถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรรวมทั้งแนวทางในการที่จะแก้ไขบรรเทาปัญหามันคืออะไรคนคนนั้นก็ต้องพูดได้อย่างเข้าอกเข้าใจเข้าใจจริงๆและอธิบายสเต็ปมันต้องเป็นอย่างงี้โดยความเข้าใจส่วนการลงทุนในด้านไอทีเนี่ยมันจะต้องลงทุนเรื่องอะไรก็ต้องมีกรอบถ้าไปทำการบ้านมาก่อนได้ก็ยิ่งดีในฐานะคนไอทีนะครับพี่ลักษณ์ก็เหมือนกันไปรับฟังโจทย์ก็ไปรับฟังว่าปัญหาคืออะไรความคาดหวังคืออะไรความกังวลคืออะไรนะครับจริงๆอะต้องไปจับความกังวลของคนที่ไปเจอด้วยซ้ำพี่ลักษณ์เองเนี่ยไปในฐานะที่ผู้ให้บริการด้านไอทีเขาก็เชิญทุกบริษัทมานั่นแหละนะครับตราบใดก็ตามที่ตอนเนี้ยพี่ยังไปเจอแล้วเขายังไม่ได้สรุปงานหมายความว่าไอ้คนที่ไปเจอก่อนบริษัทที่ไปเจอก่อนพี่ลักษณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีโซลูชันอะไรที่จะไปตอบโจทย์เขาหรอกถึงพี่ถึงมีโอกาสได้เข้ามารับฟังนะครับอะไรที่สามารถคุยตอบโต้ได้ตอนนั้นพี่ลักษณ์ก็จะตอบโต้ไม่ได้หมายถึงว่าโต้กลับตอบโต้หมายความว่าอธิบายคำถามอธิบายคำตอบที่ถูกถามมานะถ้าเรามีความรู้และเข้าใจพอเนี่ยเราจะสามารถที่จะอธิบายตอบโต้จากคำถามตรงนั้นเนี่ยได้ในในณจุดนั้นเลยนะครับถ้าคุณแถ
เพราะคุณไม่รู้แต่คุณอยากจะแสดงความอะไรบางอย่างคุณก็จะมีผลเสียเหมือนกันแต่ถ้าคุณเข้าใจรู้นะครับวิธีการคุยวิธีการพูดและแนวทางคุณก็สามารถที่จะอธิบายตอบโต้ได้ไอ้แบบนี้คือ trust ที่เกิดขึ้นว่าคนคนนี้มีความรู้ความเข้าใจจริงมองตากันรู้ใจมองตาก็รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยมันแถมองตาก็รู้ว่าคนคนนี้เองเนี่ยรู้จริงจากคำพูดกับคำอธิบายเนี่ยสำคัญ นะครับเราก็เหมือนกันเราเตรียมตัวเราไปคุยกับเจ้านายในที่สุดในเมื่อเราเตรียมตัวเราเข้าใจทุกองค์กรเราในฐานะความหวังดีในฐานะที่ว่าเรามองอาจจะใจเขาใจเราไงคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจบางทีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับธุรกิจแม้ว่ามีกำไรไม่ได้หมายความว่าเจ้าของธุรกิจเขาจะจ่ายอะไรง่ายๆนะเขามองถึงความคุ้มค่าความจำเป็นและผลประโยชน์ที่จะเกิดกับธุรกิจ ซึ่งผลประโยชน์ที่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนนั่นแหละการจ้างงานต่อเนื่องสวัสดิการบริษัทไปต่อได้พวกเราไปต่อได้อะไรพวกเนี้ยมันมีผลหมดแหละนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบลงทุนแบบไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองไงดังนั้นเนี่ยการที่จะให้เขารับฟังแล้วก็มองว่าเฮ้ยคุณชงมาคุณเป็นไอทีคุณเป็นคนหัวสมัยใหม่คุณเข้าใจนะครับคุณชงเสร็จสรรพนะแล้วเรียบร้อยเนี่ยคุณตอบข้อกังวลหรือคำถามที่เขาตอบได้หมดเลย นะครับในเมื่อคุณทำดีที่สุดแล้ว1ท่านไม่เอาด้วยก็ต้องผมได้ทำเต็มที่เต็มความสามารถแล้วได้อธิบายแล้วว่ามีผลอะไรต่างๆถ้ามันเกิดขึ้นมันเป็นผลเสียก็ได้อธิบายไว้แล้วอันนั้นก็คงเป็นไม้ตายสุดท้ายที่จะปลอบใจตัวเองนะครับแต่แน่นอนว่าทุกๆองค์กรแหละถ้านะครับเราอธิบายคนฟังที่ผู้บริหารเข้าใจมีเหตุมีผล พี่บอกเลยว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอนก็คือรับฟังแล้วก็ลงทุนด้านไอทีอย่างเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือโอ้โฮโชว์มาเลยต้องงบเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นบางทีเนี่ยมันฉาบฉวยไปโดยที่ไม่ได้เข้าใจระบบปัจจุบันนะครับพี่รักรู้แหละเพราะว่าพี่รักผ่านมานะครับบางครั้งโจทย์ในธุรกิจที่เจอนะครับความต่อเนื่องทางธุรกิจรันระบบต้องอย่างงั้นงี้24ชั่วโมงอะไรต่างๆพอคุยเอาจริง พรอเจกต์3,000,000ที่เคยคุยก็เหลือสัก1,500,000ก็มีพี่รักทำประจำเจอประจำนะครับ1,500,000กับ3,000,000กว่าบาทเนี่ยดีไซน์มันช่างต่างกันนะครับแต่คนที่เขาใช้เงินเขาถามว่าเอาเท่านี้ก่อนได้ไหมครับคุณรักอาแล้วทำไงแล้วพวกเราทำไงถ้าเป็นผู้รับพวกเราต้องมองว่าโอเคนั่นท่านเห็นแล้วว่าต้องลงทุนและให้ความสำคัญเราก็ต้องมานั่งดูว่าโซลูชันที่เราดีไซน์ปัจจุบันเนี่ยนะมันมีจุดอะไรบ้างมันมีจุดอ่อนอะไรบ้างจุดอ่อนนั้นต้องแก้อะไรบ้างภายใน1,500,000เนี่ยนะครับอาจจะเป็นสักเป็น1,700,000ก็ได้แล้วถ้ามันมีจุดอ่อนน้อยที่สุดอันนี้ก็ได้เพราะไม่ได้ลงทุนแตกต่างกันมากอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่หนักที่เราในการวิเคราะห์วินิจฉัยระบบปัจจุบันแล้วล่ะนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับและให้ได้ total solution นะครับของเซิร์ฟเวอร์ของ system ที่มันยังได้ reliability redundancy performance นะครับ protect risk อะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้โซลูชันก็ต้องครบ by design นะครับมีแบ็กอัปมี security มีอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้มี HA High availability ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นจุดอ่อนแต่แก้จุดอ่อนนี้ได้อย่างไรอันนี้สำคัญก็เป็นโจทย์ของพวกเราไปคิดพี่รักก็คิดเหมือนกันนั่นแหละนะครับโลกมันเปลี่ยนปีนี้มันบ้าระห่ำมากนะครับเราเองเนี่ยต้องยิ่งเป็นคนไอทีนะโอเคเรื่องเอไอนั่นโน่นนี่พวกเราไปศึกษากันเถอะครับเอามันมาใช้ประโยชน์เถอะครับนะครับมันยังไม่ถึงยุคที่ประเทศไทยจะต้องมีดาตาเซนเตอร์แบบมีเอไอหรอกเชื่อเถอะยังไม่มีหรอกมันยังมีคนไอทีแบบเรานี่แหละที่ดูแลระบบไอทีออกแบบระบบไอทียังมี client ยังมีเซิร์ฟเวอร์ยังมีเดสก์ท็อปเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็นเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะมันจะหายไปตอนนี้มันยังอยู่เลยเขาบอกว่าโน้ตบุ๊กหรืออะไรต่างๆจะมาแทนมันยังอยู่เลยไอ้เดสก์ท็อปเนี่ยโคตรทนเลยนะครับแต่แน่นอน Mobile user มันเยอะขึ้นมันก็เยอะขึ้นนั่นแหละ
และโน้ตบุ๊กใช้บอกเลยพี่รักใช้เครื่องที่ซื้อมาเนี่ย X1 น่ะไอ้ ThinkPad X1 เนี่ย4ปีแล้วจะใช้5ปีอยากจะเปลี่ยนไอ้โน้ตบุ๊กนี่เหลือเกินแต่มันไม่ได้เสียมันไม่ได้พังมันยังเร็วอยู่เห็นไหมมันก็ยังมีอยู่เลยมันไม่เทคโนโลยีมันระดับโลกมันไปเหอะมันเช้งนั่นโน่นนี่แต่ในเชิงความเป็นจริงธุรกิจมันไม่ได้เปลี่ยนเทคโนโลยีขนาดนั้นนะในโรงงานบางที่เนี่ยยังใช้ Windows 10อยู่เลยนะครับซอฟต์แวร์อะไรในโรงงานที่มันมีอยู่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรปุบปับแล้วเปลี่ยนไม่ได้เลยทันทีทันใดค่าใช้จ่ายมหาศาลนะนะครับไอ้คนที่ทำไอทีอะเนี่ยต้องเข้าใจต้องเข้าใจเหมือนพี่รักเข้าใจแล้วเอามาอธิบายนั่นแหละนะครับแต่มันเปลี่ยนแน่นอนนะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนเร็วขนาดนั้นเข้าใจนะนะดังนั้นเนี่ยคนไอทีอะมันต้องพัฒนาเรื่องความคิดเรื่องเทคโนโลยีที่มันแมตช์กับธุรกิจเราเทคโนโลยีที่ใน corporate ที่เราอยู่เนี่ยมันใช้อะไรบ้างมันมีเรื่อง cloud อะไรบางส่วนก็ต้องศึกษาและเข้าใจมันมีเรื่องอะไรที่มันไป cloud ไม่ได้ก็ต้องเข้าใจ มันมีเรื่องที่ก้ำๆกึ่งๆว่ามันควรจะไปอะไรตรงไหนดีต่อให้คนมันลือมันว่าอะไรก็แล้วแต่ช่างเขาแต่บริบทเราในฐานะที่คนมีอำนาจและเข้าใจระบบก็ต้องตัดสินใจว่ามันจำเป็นต้องมีบทบาทในตรงนี้ถ้ามันต้องไปมันก็ต้องมีเหตุผลถ้ามันต้องอยู่มันก็ต้องมีเหตุผลเนี่ยสำคัญนะครับถ้าใครก็ตามทำแบบที่พี่บอกได้นะครับ X1 โคตรทนคุณก็ใช้ X1 เหรอเนี่ย คุณชื่นชม S ชื่นชมใช่ทนครับทนโน้ตบุ๊กก็ทนทุกยี่ห้อแหละตอนเนี้ยทนทุกยี่ห้อแหละนะครับพี่รักบอกเลยนะเล่าให้ฟังแบบเด็ดจบไลฟ์เลยนะมีลูกค้าของพี่รักซื้อคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่งไปจากพี่รักนะครับไลฟ์20 30 40นั่นแหละในยุคนั้นเนี่ยไอ้คอมพิวเตอร์พวกเนี้ยเป็นโน้ตบุ๊กพวกเนี้ยมันมีดิสก์เป็นแบบดิสก์จานหมุนอยู่เลย นะครับและมันคาบเกี่ยวเปลี่ยนผ่านใช้ไป3ปีนะครับใน1-3ปีมันก็ใช้งานได้แหละนะครับแต่ปีที่3ช้าอานะครับสิ่งหนึ่งที่พี่ช่วยลูกค้าพี่ลดคอร์สได้พี่บอกว่าซื้อ SS ซื้อ SSD ไปเปลี่ยนก่อนตอนนั้นยังไม่มี NVMe และโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นมันก็ไม่ได้มีสล็อต NVMe นะพี่รักแนะนำลูกค้าพี่รักว่าเปลี่ยนไอ้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนนั่นน่ะเป็น SSD เสีย นะครับแล้วก็เลือก SSD ที่มีอัตราเขียนอ่านที่ดีหน่อยนะครับต่อเครื่องเนี่ยน่าจะสัก3-4พันในยุคนั้นนะครับน่าจะสัก30เครื่องก็ไม่กี่บาทเองถ้าไปซื้อโน้ตบุ๊กใหม่อะเครื่องละ30,000 2-30,000น่ะ30เครื่องก็นะเฉียดล้านแล้วมั้งใช่ไหมครับเนี่ยลดคอสต์หลังๆมาโคตรถูกเลยไอ้พวกเนี้ย SSD อะไม่กี่ตังค์เองนะครับแต่อันนั้นคือหลายปีมาแล้วนะ นะครับหลังๆมาโดยถ้าเฉลี่ยมันก็โอ้โฮนะครับ SSD 256หรือ512ก็ไม่กี่บาทหรือ480กิกก็ไม่กี่บาทเองไม่ถึงพันเลยมั้งหรือพันไม่เกิน1,500นะครับในยุคนั้นมันยังแพงไงนะเป็นต้นนะครับดังนั้นน่ะปีนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายก็จริงแต่ว่าถ้าพวกเราจับทางถูกเข้าใจในแง่ของเนื้องานเราแต่เนื้องานเรานะเราจะเก่งอย่างสรุปนะขอสรุปสุดท้ายแล้วนะพี่จะปิดไลฟ์แล้ว คนคนหนึ่งเนี่ยจะทำงานหน้าเดียวเนี่ยอย่าไปเชื่อเรื่อง specialist นะ specialist คือผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่ต่อให้พวกเราทำ specialist ในตอนนี้สิ่งที่ต้องทำให้ตัวเองโดยด่วนเลยนะครับสมมุติคุณเป็น specialist Microsoft Windows Server คุณเก่งเรื่อง administration Active Directory อย่างเงี้ยสร้าง user reset user join domain ทั้งปีทั้งชาติพี่ก็เคยผ่านมานะน้อง นะครับคุณก็ต้องเขยิบมาดีไซน์ Active Directory ดู Infrastructure ของ Active Directory ดูอะไรที่มันเกี่ยวข้อง Active Directory ดูเรื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ดูเรื่อง DHCP Server ดูเรื่อง Database ดูเรื่อง VM ไปดูเรื่องแบ็กอัปไปดูเรื่อง System ภาพรวมของระบบใน
งานของคุณถ้าคุณยังอยู่องค์กรนี้อยู่คุณก็เขยิบเขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้ก็ช่างมันเถอะแต่คุณต้องอย่าไปยุติความสามารถของคุณแค่เงินเดือนมันนะครับเงินเดือนนั้นน่ะเอาไว้ในใจแต่เรียนรู้เนี่ยถ้าเราเก่งขึ้นเนี่ยเราย่อมมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะถ้าเรายังยึดติดกับเขาจ้างผมเท่านี้ผมก็ต้องทำเท่านี้สิที่รัก อันนั้นมันเป็นไม่ใช่ growth mindset ไงเราต้องคิดแบบ growth mindset ใช่ไหมอานะครับต้องคอยเคาะโอกาสไว้ความรู้จะสร้างมูลค่าให้พวกเราจะสร้างมูลค่าให้เรานะครับประมาณว่าขอคืบเราให้ศอกเลยเราเก่งขึ้นมูลค่ามันก็ย่อมมีใช่ไหมโอกาสย่อมมีเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทักษะความสามารถของเรา นะครับแล้วยิ่งเรายิ่งเก่งขึ้นเราก็จะสร้างประโยชน์ให้กับงานต่างๆที่เราทำได้มากขึ้นผลตอบแทนก็ย่อมได้อยู่แล้วอย่าไปคิดเยอะตรงนั้นน่ะได้อยู่แล้วนะครับถ้าคิดมากถี่เรื่องเงินจะไม่ได้เงินคนที่ถี่มากคิดเรื่องเงินจะไม่ได้เงินเพราะคนคนนั้นขาดแคลนคนที่ให้ไปก่อนเหมือนพี่รักให้เนี่ยให้ความรู้ย่อมได้แบบไม่ต้องขอเลยได้นะครับ พี่ตั๊กกล้าบอกนะเคยเป็นคนหวงความรู้มากสมัยก่อนนะครับพี่ตั๊กเคยเป็นคนหวงความรู้มากนะอ่าน Microsoft Textbook นะครับไปสอบ Certified Microsoft สมัยก่อน MCSE อะนะครับนั่งทำเป็นชั่วโมงเลยมันมีคนด้วยที่ทำ10นาทีออกนะครับแล้วก็ผ่านพี่ตั๊กทำชั่วโมงไม่ผ่านต้องสอบหลายรอบกว่าจะได้ MCSE สมัยก่อนน่ะจำได้ไหมเนี่ยใครอายุรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะจะรู้นะแต่ตอนนั้นหวงความรู้มากนะครับแต่พอ ไม่หวงความรู้แล้วเราถ่ายทอดเราจะเก่งขึ้นเพราะอะไรเราได้ทบทวนนะครับก็จริงนะเราได้ทบทวนเราได้ทำเราได้ลองแล้วก็มาถ่ายทอดรอบแรกเรียบเรียงไม่ค่อยดีพูดไม่ค่อยดีรอบหลังมารู้แล้วว่าตัวเองมีจุดบกพร่องอะไรปรับเปลี่ยนเรียบเรียงใหม่พัฒนาตัวเองใหม่ก็ดีขึ้นนะครับเหมือนกับทำ Tech Adopt แหละวันแรกที่ทำคลิปเดียวเนี่ยทำปุ๊บลบทิ้งทำปุ๊บลบทิ้ง นะครับกว่าจะกล้าอัปโหลด1คลิปนะครับอัปโหลดขึ้นไปแล้วเสร็จปุ๊บมีคนมาดูคลิปบอกเสียงไม่ชัดเลยครับพี่เสียงไม่ชัดเลยครับมีคนบอกเสียงเพลงดังไปนะมีคนบอกเสียงค่อยไปนะในคลิปเดียวกันมีคนบอก4-5คนไม่เหมือนกันเลยบางคนบอกเสียงดังไปเสียงเพลงอะดังไปอันนี้บอกเสียงเบาไปนะ สรตะปัญหาเลยแต่นั่นแหละพอได้ทำขึ้นไปแล้วมันก็ได้รู้พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มีจุดยืนของตัวเองว่าก็มีคนมาคอมเมนต์แต่เราก็ต้องมีจุดยืนของเรานะไม่งั้นก็คือเหมือนกับพอเราไม่มีจุดยืนมันจะเหมือนไผ่ต้นไผ่อะลมพัดมาด้านนี้ก็ไปลมพัดมาด้านนี้ก็ไปลมพัดไปแต่ก็ดีนะเป็นไผ่ลู่ลมอะมันไม่โค่นแต่เราก็ต้องมีจุดยืนของเรา ไม่ได้แข็งเกินไปก็ลู่ลมได้เป็นปกติอ่อนได้เป็นปกตินะครับที่รักทำยูทูบมาเนี่ย2ปีแล้วนะครับทำมา2ปีแล้วเนี่ยจะไลฟ์ทีหนึ่งก็ยังคิดอยู่เลยทำคลิปเองเนี่ยก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรหรอกนะครับไม่ได้คิดว่ามันจะดีเดย์วิสมาหราเลิศนะครับมานั่งอะไรนะใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับทำไปก็เคยกลัว จนกระทั่งไม่กลัวก็คือทำเสร็จปุ๊บก็อัปโหลดไปเลยส่วนคำวิจารณ์ที่จะตามมานั้นก็และคนดูน้อยนะครับเคยกังวลแต่พอพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆก็ไม่กังวลแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกับว่าคนอื่นจะมองเราหรือดูคลิปเราสักเท่าไรแต่พอทำอัปโหลดขึ้นไปแล้วก้าวข้ามไปแล้วเคยกังวลก้าวข้ามมันมาแล้วแล้วก็ทำคลิปใหม่ดูเท่าไรก็ไม่รู้ก้าวข้ามมาแล้วนะครับ ก็ถูกมีคอมเมนต์ก็น้อมรับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะครับนะแล้วก็ฝึกมุ่งที่ว่าเข้าใจตัวเองและฝึกตัวเองนะมุ่ง
ที่ว่าเข้าใจตัวเองและฝึกตัวเองนะมุ่งมุ่งตรงที่ว่าเฮ้ยมุ่งตรงเฮ้ยจะทำคอนเทนต์อะไรหัวข้อมันคืออะไรมุ่งอีกตรงที่2คือคนพูดหน้ากล้องแบบเนี้ยนะครับมันมันไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายนะที่จะมานั่งเนี่ยพี่รักนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยมีมีแฟนพี่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะเพิ่งมาเขาก็ไปไลฟ์สดเหมือนกันนะอันนั้นแก่กล้ากว่าพี่เยอะทักษะนะพี่มาพูดแค่อย่างเงี้ย dead air ล่ะทำไงเนี่ยใส่ใจตัวเองนะคนอื่นมองเราไม่เท่ากับเรามองตัวเองไม่เท่านะเพราะเราเองเนี่ยจะใส่ใจว่าเราเราครั้งก่อนเนี่ยเรามาพูดนะครับอัดคลิปกับพูดสดแบบนี้ไม่เหมือนกันเลยนะอัดคลิปกับไลฟ์สดแบบเนี้ยไม่เหมือนกันสักนิดเลยอัดคลิปเองเนี่ยที่แรกก็อยากจะบอกพวกเราว่าคลิปพี่ไม่เพอร์เฟกต์ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าพี่คิดคอนเทนต์คิดปุ๊บพี่จะทำ Storyboard สักประมาณ10นาทีในช่วงเที่ยงนะครับหรืออาจจะค่อมนิดหนึ่งนะเพราะพี่รักจัดการเวลาได้แล้วพี่ก็นั่งเรียบเรียงคอนเทนต์ในหัวปั๊บก็พูดออกมาเลยแม้กระทั่ง lab นะครับแม้กระทั่ง lab นะไอ้ lab ที่พวกเราเห็นเนี่ยไปดูเถอะ lab ของ TechAdopt ทุก lab เป็น lab สดๆกล้าบอกได้เลยว่าเป็น lab สดๆไม่ได้บอกว่าดีเดย์อะไรนะแต่นั่นคือ lab สดๆโอเคมันอาจจะมีการเตรียมการชุดความคิดสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าต้องลงทุนแล้วคลิก lab ตรงนั้นคือ lab สดๆไม่มีตัดต่อเลยและเทกเดียวนะเทกเดียวทำไมถึงทำได้เพราะว่าททำซ้ำบ่อยเลยกลายเป็นทำได้แค่นั้นเองจะให้มันเพอร์เฟกต์ดูดีนะครับมีชาติตระกูลนั่นนู่นนี่มันจะไม่มันจะไม่ใช่แล้วมันจะไม่ได้ถูกเตรียมการนะครับยิ่ง lab ที่ทำไปดูนะ lab นะครับแม้กระทั่งสอน POC MOOC อะหลักสูตรสอน POC MOOC อะก็เพราะว่าของจริงเคยทำมาและเนื้อหามันสปลิตอย่างงี้ก็ลุยเลยเพราะมี POC MOOC อยู่แล้วโอเคเราคุยเรื่องแบ็กอัปสเต็ปของแบ็กอัป scenario ในการแบ็กอัปเราต้องทำไงนะไปดูนะใครสมัครเป็น membership TechAdopt แนะนำเลยนะครับเริ่มต้นจ่ายตังค์ให้ TechAdopt แค่เดือนละ50 บาท150 บาทแลก750 บาทแล้วแต่ใครจะเป็นเวอร์ชันเริ่มต้นนะครับอามีอะไรนะ TechAdopt มีสมาชิก3แบบนะ VVIP 750 บาทสาวก TechAdopt 150 บาทแล้วก็แฟนพันธุ์แท้50 บาทได้เรียนคอร์ส Windows Server จากคนที่ไม่เป็นเลยเอาไปเรียนปุ๊บทำงานเกี่ยวกับ Windows Server ได้เลยถึง Active Directory แม้กระทั่ง Additional Domain ยังมีเลยไปเรียนเถอะแต่ก่อนที่รักคิด 4,000 บาทคอร์สเนี้ยพวกคุณนะครับอยากเรียนไม่ต้องจ่าย50 บาทจ่าย150 บาทต่อเดือนก็ได้นะ มันไม่จำเป็นต้องเบสิกในอนาคตที่รักจะทำ Classification เนื้อหา150 บาท750 บาท VVIP จะต้องแตกต่างกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการการแยกนะครับใครนะครับอยากจะซัปพอร์ตแบบไหนจะ750 บาทต่อเดือนก็ได้นะหลายๆคนก็ตังค์เยอะอยู่แล้วคนไอทีอะซัปพอร์ตพี่รัก750 บาทต่อเดือนก็ได้นะครับรับอยู่แล้วนะครับจะ150 บาทต่อ50 บาทก็ได้นะครับ แต่จะบอกว่าก็ตั้งแต่50 บาทก็เรียนคอร์สได้เลยเรียน Windows Server เรียน Proxmox นะครับอยากเรียน VMware ในวันหน้าเดี๋ยวจะจัดคอร์สให้เข้าใจคนบางคนเขาไม่มีพื้นฐานไงนะครับคนเราจะทำอะไรได้ดีก็ต้องมีวิธีคิดมุมมองการการเรียนอย่างถูกต้องพี่รักสามารถถ่ายทอดแบบนั้นให้ได้อาพี่รักสามารถถ่ายทอดแบบนั้นให้ได้สเต็ปว่าคุณจะต้องทำยังไงสเต็ป2ทางการศึกษาทำยังไงถ้าเจอปัญหาอย่างงี้คุณน่าจะทำยังไง ในบทเรียนนะก็จะช่วยคุณพวกคุณได้ให้สามารถ jump start skill ปุ๊บได้ถ้าคุณมีความรู้ที่ดีวิธีการที่ดีหลักคิดที่ดีคุณจะสามารถต่อยอดในอนาคตได้อีก
เยอะแยะมากมายเลยแล้วคุณเก่งคุณก็จะช่วยประเทศไทยได้ช่วยตัวเองได้ก่อนอะไม่ต้องช่วยใครได้ก่อนแล้วประเทศนี้เอาไว้ทีหลังแล้วกันช่วยตัวเองได้ก่อนช่วยองค์กรที่คุณอยู่ช่วยงานคุณตัวคุณเองได้คุณก็จะเก่งเห็นไหมครับมาไม่ทันครับตั้งแต่ต้น VMware ตอนนี้ราคาแรงมากครับใช่ราคาแรงมากครับคุณ Fujisan ที่รักบอกว่าหลายๆที่เนี่ยถอดใจในการใช้ VMware หลายที่ที่ต่อไปแล้วอย่างพี่รักขายRenew ของ VMware ไปคนที่ตั้งแต่เดือนมกรามาถึงเดือนมีนามี Renew ไปเยอะพี่รัก Renew ให้ลูกค้าเยอะมากเลย VMware นะครับจริงๆเนี่ยในเรื่องของเซอร์วิซในเรื่องของอะไรพวกนี้นะบริษัทพี่รักเนี่ยอยู่เชียงใหม่ White Solutions and Consulting อยู่เชียงใหม่นะครับมีพวกเราเนี่ยสนใจมาเซิร์ชในกูเกิลพี่รักเห็น Speedy เยอะเลยพี่รักจะบอกว่า อยู่กรุงเทพบริษัทพี่ก็ขายเซอร์วิซให้ได้นะดูแลได้เซอร์วิซได้ไม่ได้มาขายของนะแต่เล่าของดีให้ฟังไงเพราะพี่รักมีลูกค้าที่อ่าโน่นอะไรนะระยองอะศรีราชามีพี่รักมีลูกค้าที่ศรีราชานะครับกลับมาที่เรื่อง VMware ที่คุณ Fujisan บอกเจอ72 license อนาคตจะยังไงไปต่อครับนี่นั่นแหละมีเล่าให้ฟังเลย scenario ของบางองค์กรคือ ก็ใช้ของปัจจุบันไปต่อให้ขาด MA แต่อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน8.0อัปเดต 3E ไปแล้วแต่ปีหน้าปีนี้ต่อมคือปีนี้ตั้งงบไม่ทันเพราะตอนแรกตั้งงบเป็น VMware vSphere Standard Subscription ตั้งงบไปแบบนั้น VMware มาประกาศโป้งตอนเดือนเมษาใช่ไหมไม่สามารถซื้อ Standard Subscription ได้งบที่ตั้งไว้มันจะพอไหมล่ะมันก็ไม่พอพอไม่พอจะให้เขาซื้อยังไงคุณบังคับเขา72 license ไงคุณก็เลยอดได้เงินลูกค้าเลยไม่เข้าใจ VMware เหมือนกันนะ ดังนั้นไอ้คนที่ต่อหลังจากเมษาก็คิดเล็กคิดน้อยคิดยไม่ใช่คิดเล็กคิดน้อยพูดผิดก็ต้องคิดเยอะเพราะงบประมาณที่ตั้งไว้มันไม่พออะให้เขาทำยังไงก็คือก็ปล่อยไปเลยปีหน้าค่อยว่าใหม่อาจจะตั้งงบใหม่เพื่อต่อกับมองหาว่าไปทางไหนได้บ้างนั่นแหละเอ่อเดี๋ยวเจอช่องโหว่อีกไม่รู้ VMware ปล่อยเองเอ่อใช่ๆๆ เดี๋ยวเจอช่องโหว่อีกไม่รู้ปล่อยเองเป็นแผนของการให้อัปหรือเปล่าเออผมก็คิดในใจเหมือนที่คอมเมนต์มานะครับ Fujisan คิดเหมือนกันเลยนะครับแต่คือมันมีช่วงหนึ่งที่ VMware มีช่องโหว่ร้ายแรงนะคือ Ransomware ปกติมันโจมตีอะมันไม่สามารถที่จะโจมตีถึง Hypervisor ได้มันโจมตีโหนดต่างๆที่อาจจะพับปิดเปิด RDP เปิดมีช่องโหว่ HTTP มันจะโจมตีแค่โหนดเหล่านั้น นะครับแต่ VMware เวอร์ชัน6เวอร์ชัน7มีช่องโหว่โดนหมดเลยหลายที่โดนเลยนะคือพอโดน ransomware โจมตี VM-Gate ที่อยู่ข้างล่างที่อยู่ข้างในมันล็อกแบบระดับ Data Store อะคุณมี100 Gate คุณก็โดนหมดแล้วมาคิดราคา1 Gate คือ1โดเมนอะโดเมนละ4-5แสนอะคุณลองมี40 Gate ดูสิสัก40 Gate นะ Gate หนึ่ง400,000ใช่ไหม4 4 16มันเท่าไรอะเห็นไหม1 1โหนด1โดเมนอะคือ400,000 บาท10โหนดก็คือ4,000,000 4 4,000,000ก็คือ10โหนดใช่ไหม40โหนด16,000,000ใครจะไปจ่ายได้ที่ไหนล่ะต่อให้มีจะจ่ายก็ไม่จ่ายนั่นไงเอาเงินพวกนี้ไปลงทุนระบบแบ็กอัปดีกว่านะเนี่ยไปบอกผู้บริหารของพวกเรานะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา VMware เองเนี่ยก็สงสัยอย่างที่บอกนะครับดังนั้นตอนนี้ที่พี่รักเจอมากที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ ในฐานะที่พี่รักทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Proxmox เยอะเพราะพี่รัก implement Proxmox เยอะนะครับ implement Proxmox เยอะ implement Proxmox แบบไหน implement Proxmox ที่เป็น SCI ก็คือมี Safe Storage ไงที่พี่รักทำนะครับแน่นอนว่ามี Proxmox ที่เป็น Standalone ก็มีนะ
มี Proxmox ที่เป็น Cluster ก็มีนะครับแต่ Proxmox ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จะเป็น Cluster แล้วใช้ Ceph Storage ได้ต้อง3โนด SCI 3โนด reliability ดีจริงๆ Proxmox แค่โนดเดียวถ้า workload อะไรไม่เยอะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ให้มัน redundancy dense แล้วก็ performance ดีก็เหลือๆ20-30ก็เอาอยู่แต่มันจะมีข้อเสียคือ single point of failure แต่ถ้าดีไซน์ดีๆ single point of failure คุณอาจจะไม่ได้เจอเลยชาตินี้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันทนไงแต่คุณมีแผนสำรองก็คือแบ็กอัปออกไปหรือคุณอาจจะมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับทำ cluster ได้แต่ไม่ใช่ cluster ที่มี storage เป็นผืนเดียวกันคุณอาจจะทำ cluster 2โนดแล้ว left จากเซิร์ฟเวอร์โนดกอไก่ไปโนดขอไข่ก็ทำได้ถ้าเข้าใจนะครับใช่พี่รักซื้อซื้อ Proxmox ซัปพอร์ตด้วยนะครับซื้อด้วยจริงๆก็จำเป็นนะมันดีกว่าเยอะนะครับแล้วมันไม่ได้แพงไอ้ Proxmox ที่เป็น subscription นั่นน่ะ Proxmox เขาเป็น Enterprise โคตร Enterprise Software ที่เป็น Open อยู่แล้วใช่ไหมพี่ว่าดีกว่า VMware ล้านเท่าอะในความคิดของพี่นะครับฟีเชอร์ก็ดีกว่าแต่ในแง่ของ repository ที่จะต้องเป็น Enterprise Repository เนี่ยควรซื้อมันไม่ได้แพงมันเริ่มต้นที่ Community และ per CPU ไม่ได้แพงนะครับถ้ามีใครมีบัตรเครดิตรูดตรงกับ Proxmox ก็ได้แต่ถ้าใครจะซื้อผ่านพี่รักก็บวกกำไรนิดหนึ่งอะเดี๋ยวพี่รักรูดให้ซื้อให้ได้นะเนี่ยที่บริษัทก็เปลี่ยนแนวแล้วตอนนี้เป็น Cluster ของ Proxmox เรียบร้อยนะครับเพราะเรามีแอปพลิเคชันเยอะมากพี่รักก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ในองค์กรเยอะเหมือนกัน นะครับก็เปลี่ยนจาก VMware เป็น Proxmox เรียบร้อยนะครับมีโซลูชัน Full เรียบร้อยเนี่ยซื้อเซิร์ฟเวอร์มา3โหนดแต่เอามาเทสต์นะ4-5โหนดเอามาเทสต์ใส่เน็ตเวิร์ก10กิกไปด้วย1กิกก็ยังมีนะครับ1กิกก็ยังมีนะทำพิษ Broadcom ทำพิษใช่ก็ขเขารวยเลือกได้ไง Broadcom รวยเลือกได้รวยเลือกได้เขาดูไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะครับแต่พวกเราเดือดร้อน นะจริงๆอะพี่รักมีลูกค้าที่ใช้ VDI พวกเรารู้จัก VDI ไหม VMware Horizon View พี่รักมีลูกค้าที่ใช้ Horizon อยู่นะครับพอมันมาBroadcomมาซื้อแล้วเสร็จปุ๊บไอ้ VDI ถูกขายให้กับ Omnisa ใช่ไหม Omnisa ปุ๊บในแต่ก่อนน่ะ VMware ไอ้ที่เป็น Horizon View อะมันจะเป็นประกอบด้วย vSphere License ใช่ไหม แล้วก็ VDI License ก็อยู่บน VMware คือแพ็กนี้มันจะได้ทั้ง vCenter vSphere Desktop Enterprise Plus อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างงั้นตอนนี้ไอ้พรอดักต์ Omnisa ที่มันซื้อไปนี่วุ่นวายมากเลย วุ่นวายมากเลยนะครับตอนเนี้ยคือปีที่แล้วขายได้ปีนี้น่าจะไม่สามารถขาย renew ต่อได้แล้วนะครับก็กำลังจะเทสต์ Proxmox อยู่เพราะว่า Proxmox ในเวอร์ชัน8.4เขาบอกว่ามันมีฟีเชอร์ที่มันรองรับเรื่องอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ตัวที่1เนี่ยมันมี GPU แล้วมันใช้ GPU อยู่และเซิร์ฟเวอร์ตัวที่2มันก็มี GPU เบอร์เดียวกันโพรไฟล์มันเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับแต่มันคงต้องซื้อ license ของNVIDIA license สำหรับ Grid อาปกติทำ Horizon เนี่ยก็จะซื้อ license ถ้าถ้าต้องใช้ GPU node เพื่อแบ่งซอยย่อย GPU profile ให้กับพวก Windows อะไรต่างๆที่ใช้อย่างเช่น SolidWorks หรืออะไรพวกเนี้ยนะที่มันใช้ไอ้การ์ดจอนั่นน่ะโพรไฟล์พวกเนี้ยมันจะต้องซื้อ license ของ NVIDIA นะครับที่พี่รักก็ขาย bundle เข้าไปในโซลูชันเดิมทีต้องทำงั้นแต่ถ้าเป็น Proxmox อันนี้ยังไม่เห็นโซลูชันว่าแน่นอนว่าฟีเชอร์มันรองรับแต่ไอ้ NVIDIA driver มันก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์น่าจะเป็น license นะครับก็ต้องซื้อ license ของ NVIDIA for virtualization grid นี่แหละมันต้องซื้อแน่นอนตอนเนี้ยนะครับกำลังมองเซิร์ฟเวอร์ node ที่มันมี GPU อยู่เพื่อเทสต์ นะครับอย่างน้อย standalone แล้วมันมีอ่สมมุติอาจจะเป็น Cordel นะครับอาจจะไม่ถึง L40 A40 อะไรพวกนี้นะเพราะมันราคาสูงเหมือนกันนะการ์ดหนึ่งอะนะครับอาจจะเป็นตัว Cordel นะครับเหมือนกับไอ้ตัว Workstation ที่เราซื้อมาแล้วมันมีพวกการ์ดจอ Cordel หรืออะไรพวกเนี้ยที่มันใช้ในเชิงรันพวก SolidWorks หรือพวก 3D Max หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น 3D
พวกเนี้ยนะครับถ้ามีนี่ซื้อมาแต่ซื้อมาเพิ่มเลยนะนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อ Workstation ดีกว่ามีของอะไร Dell HPE เอ๊ย HP Ink ใช่ไหม Z Edition แต่ Dell ก็เป็น Dell Workstation อะนะถ้ามีก็ซื้อมาแล้วก็มาเทสต์ Proc Mach บวกกับตรงนี้ก่อนอาจจะเอามาแทนโซลูชัน Design Solution สำหรับ VDI เพื่อไป propose เจ้าเดิมที่ใช้อยู่นะครับแต่พี่ก็ต้องลงทุนก่อนไงเพื่อให้เห็นว่าจะ transition จากระบบเดิมมาระบบเดิมอาจจะใช้อยู่นะครับแล้วก็เอามาใช้ว่าเป็น Proc Mach ที่มันรองรับ Virtualize นะที่มันรองรับไอ้เรื่องการ์ดจอที่มันย้ายไปย้ายมาได้เนี่ยถ้าได้นะเวิร์กเลย นะครับแต่มันอาจจะไม่วิสมาหราเท่ากับ Horizon View เพราะ Horizon View เนี่ยมัน seamless มากนะโปรโตคอลมันก็เจ๋งแต่ไอ้นี่โปรโตคอลเนี่ยในแง่ของการพรีวิวอะไรต่างๆความสมูทไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็น VDI บน Proc-Mach ยังไม่เคยเห็นนะครับต้องลองก่อนเนาะนั่นนะครับก็โอ้มาคุยกับพวกเรานี่100กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวคงต้องปิดไลฟ์นะครับพวกเรายังไงก็แล้วแต่นะครับก่อนที่จะปิดไลฟ์ขอบคุณพวกเราที่เข้ามาจอยมากเยอะเลยนะครับเยอะในประสบการณ์ที่รักอะนะครับนะครับก็ถ้ามีโอกาสจะมาไลฟ์นะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งที่เป็น Membership นะครับมีคำถามนะเขาถามว่าเขาถามพี่รักว่าจะทำยังไงดีถ้าเขามี Physical Server แล้วก็ Physical Server เนี่ยถ้าจะย้ายมาบน Proxmox หรือ VMware convert จาก Physical On-prem มาเป็น VMware แล้วมา Proxmox ทำยังไงดีอันนี้เขาถามไว้ทำได้หรือเปล่าเนี่ยเขาถามไว้นะครับซึ่งนะเดี๋ยวเราอาจจะมาคุยขยายผลจากคลิปนั้นอาจจะทำเป็นคลิปไม่ได้ไลฟ์สดแต่อาจจะทำเป็นคลิปต้องเตรียมตนนิดหนึ่งเพื่อที่จะเรียบเรียงแล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะครับพวกเราก็รอติดตามแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าคำถามนี้ไม่ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะพี่กลับคิดว่ามีประโยชน์มากคำถามนี้ดีมากเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยยุคนี้มันมีคนใช้เซิร์ฟเวอร์แบบ On-prem ด้วยเหรออาใช่ไหมมีหลายองค์กรยังมีนะที่เซิร์ฟเวอร์ที่รันแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่บนเบสเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Windows หรืออาจจะบนเบสเซิร์ฟเวอร์และ Linux มีไม่ใช่ว่าไม่มีมีนะครับแต่ มีเพราะว่ามีความกังวลนั่นโน่นนี่แล้วมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ยุคปัจจุบันเพื่อความคล่องตัวหลายๆอย่างเขาเริ่มที่จะเปิดกว้างแล้วแค่เขาไม่อยากทำก็เดี๋ยวมองหาว่าเฮ้ยถ้าจะย้ายไอ้พวกเนี้ยขึ้นมาบน virtualization ผ่าน Proxmox ทำไงผ่าน VMware ทำไงเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้พี่รักง่ายมากเลยครับอาจจะตอบแทนพี่ไปในใจแล้วก็ได้นะแต่ก็ตามมาคุยให้ฟังก็คือมาคุยให้ฟังนะครับดังนั้นท่านไหนที่มีประสบการณ์ด้านโน้นนี่เสริมกันได้นะครับเนาะเราเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้โอเคครับก็ VME อาน่าสนใจไหมครับไอ้นี่ของ SPE ใช่ไหม VME ใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดพี่ก็ไม่ได้ตามทุก virtualization นะแต่เห็นเขาเปิดตัวอยู่นะเห็นเขาเปิดตัวอยู่VME ของ SPE พี่รักล่าสุดเนี่ยพี่รักเจอ vendor เจอดิสทริบิวเตอร์รายหนึ่งเขาเอาพรอดักต์อเมริกามาเป็น virtualization นะมานำเสนอพี่ชื่อว่า Word Word.io หรือ Word อะไรสักอย่างนี่แหละ Word virtualization มีก็มาคุยมีหลายเจ้าช่วงนี้นะครับโดนสนิทก็มาอัปเดตพี่รักนะเขาชื่อว่า Word นี่แหละ Word เหมือน Word.io แต่ไม่ใช่ Word.io นะครับ Word Hypervisor เป็นพรอดักต์อเมริกาก็มีเขามาคุยให้ฟังนะครับ SPE ก็เปิดใหม่ก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคแหละแต่ในมุมมองของเราก็ต้องมองว่าแล้วบริบทของเราอะ workload ของเราประมาณไหนเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีมันราคาเท่าไรคุ้มค่าหรือไม่ Solution Buy Total เป็นยังไง
Nutanix ราคาก็ย่อมเป็นราคาแบบ Nutanix อยู่แล้วแรงไหมก็แน่นอนถ้าเทียบกับ VMware ก็แรงกว่านะแต่ถ้าถามคือ Roadmap เขาโอเคกว่านะครับ Nutanix เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน by design มันไม่ได้เหมือน VMware อานะครับตอนนี้ขนาด VxRail ยังลำบากเลยนะถ้าเป็น Hyperconverged vSAN ก็ลำบากแล้วนะครับลำบากเลยหลายอย่างอาแพงกว่าอยู่แล้วถ้าเป็น Nutanix แพงกว่า VMware อยู่แล้วนะครับถ้าจะไป Nutanix ควรจะเทียบกับอะไร Proxmox น่าจะราคาดีกว่าเพราะ Proxmox ในแง่ของ License หรือ Subscription Proxmox จะไม่ได้แพงเท่าแต่อาจจะต้องอ่าในแง่ของ Implementation น่ะสำคัญนะจริงๆ Nutanix ก็สำคัญแหละ Implementation อะแต่ tool มันนะครับมันก็อีกแบบหนึ่งอะนะครับดังนั้นน่ะ Proxmox เองเนี่ยแน่นอนว่าถ้าไม่ซื้อ Subscription ซื้อ Implement อย่างที่พี่ลักษณ์ deliver ไปโดย total ก็ถูกกว่านะครับถูกกว่า แพงกว่าอยู่แล้วนะเทียบกันไม่ได้แต่ถ้าบอกว่า VMware จะเทียบกับ Nutanix มันก็ต้องมองว่า Nutanix เขาเป็น Hyperconverged ถ้าจะเทียบมันก็ต้องเทียบกับ VxRail Nutanix ก็ต้องเทียบกับ VxRail แต่ถ้าเทียบในฐานะ Virtualization กับงานที่รองรับอยู่ถ้าจะเทียบ VMware น่าลงทุนกว่าเยอะแต่ HA ได้นั่นนู่นนี่เหมือนกันเพราะว่าระบบโดยมากไปตรวจสอบดูนะการจะใช้ลักษณะของ Hyperconverged สิ่งที่เขาขายไอเดียในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ scale out ใช่ไหม scale out แต่ workload ของพวกคุณน่ะเนี่ยมันไม่ scale out หรอกมันมีน้อยองค์กรมากที่จะ scale out ระบบที่มันจะ scale out คือระบบ VDI scale out แต่ระบบ System Infrastructure ที่รันในธุรกิจของคุณเนี่ยถ้าคุณ VM เยอะจริงๆอะนะนั่นน่ะ scale out คุณให้บริการคลาวด์อะไรอย่างเงี้ย scale out เพราะยังไงก็แล้วแต่มันมี VM เยอะขึ้นคุณจะมีหลายๆ System แล้วคุณต้องมาบริหารยิบย่อยมันลำบากแต่ถ้าในองค์กรของคุณเนี่ยต่อให้คุณมี50 VM 30 VM 80 100 VM ไปดูดีๆมันไม่ใช่ scale out แต่ถ้ามีปริมาณเยอะจริงๆมันใช้ Hyperconverged ได้แหละแต่ระบบของคุณไม่ใช่ scale out 90หรือ80%นต์นะครับรู้ได้ยังไงเพราะพี่รัก deliver อยู่ไงแล้วพี่รักก็ยืนการว่าคือถ้ามีธงว่าจะใช้ Hyperconverged มันก็จะจบด้วย Hyperconverged จะมาบอกว่า traditional มาแข่งไม่ได้มันมันแข่งไม่ได้เพราะเขาปักธงกันแล้วว่าอยากจะไป Hyperconverged SCI นั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปธงมันอยู่ตรงนั้นแล้ว จะเอา VMware Cutter มี SAN ที่อธิบายว่าโอ๊ยมันต้องมีคนมาดูแลเซิร์ฟเวอร์มาดูแล SAN มาดูเอาจริงๆมันไม่ได้ยากพี่รักก็ deliver ไอ้โซลูชันพวกนี้บ่อยราคาดีกว่าไป Hyperconverged เยอะนักเชียวและดาวน์ไทม์หรือความลำบากในการที่จะจัดการมีไหมโคตรไม่มีเลยเพราะเราเข้าใจดีโคตรไม่มีดีไซน์ถูกกว่าเยอะ Performance ดีไหมดีดีมากด้วยไม่มีปัญหาด้วย 5 ปีไม่มีปัญหาเลย10 ปีก็ไม่มีปัญหา Hyperconverged ล่ะคือจะมาแย้งกันอย่างงี้ไม่ได้นะครับแต่มันในงบประมาณที่อยากจะจ่ายมันมีการดีไซน์หลายแบบและถ้าคุณมีความกลัวอะไรบางอย่างคุณก็จะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ Traditional Design ของระบบ Virtualization มันยังดีบอกเลยยังดีถ้าให้ลงทุนพี่ก็ลงทุนแบบ Traditional พี่ไม่ไป SCI นะแต่ถ้าพี่จะไป SCI พี่จะไป Proxmox SCI เริ่มต้นที่3โหนดมีเน็ตเวิร์ก10กิกขั้น1ตัวก่อนก็ได้มีเน็ตเวิร์ก1กิกอีก1ตัวและ SCI ใช้เสร็จ
มี3โหนด4โหนด5โหนด6โหนดไปเหอะทนทานทนทายาทนะครับดังนั้นในปีนี้ถ้าจะดีไซน์ System ให้เป็น SCI SPE นั่นโน่นนี่อะไรนะ VME นั่นนู่นนี่พี่คงไม่ไปอะแต่ต้องศึกษาไว้เพราะอาจจะมีโจทย์ที่คนต้องการใช้คือเหมือนกับคนมีธงใช้อะเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาเสียแค่นั้นแหละแต่ถ้าคุ้มสุด Proc-Mox นะดีมากกล้าการันตีกล้าการันตีเพราะพี่รัก Implement แล้ว stable สุดๆไม่ใช่แค่พี่นะมีลูกค้าพี่รักเนี่ยมีหลายที่ที่จะขึ้น Proc-Mox เลยนะครับบางที่ก็ใช้ Hardware เดิมแล้วก็เดี๋ยวเราไปปัดฝุ่นจัดการ Migration Transfer แล้วก็ Implement Proc-Mox นะครับมีมหาชนด้วยนะนะนะครับก็แซงฟอร์ไม่เคยลองเลยนะครับแซงฟอร์ไม่เคยลองเลยแซงฟอร์ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นนะมันมี SA ตั้งแต่2โหนดอะโดยคอนเซปต์มันก็บ้องตื้นอยู่แล้วในส่วนตัวพี่นะครับคอนเซปต์ถ้า SA มี2โหนดก็ทำ SA ได้อย่าไปทำเลยนะครับมันอาจจะช่วยได้แต่มันมีวิธีที่ดีมากกว่าการทำ HA เพราะมันก็ราคาสูงถ้าเขาไปทำจัดกลุ่มนะครับถ้าทำคลัสเตอร์เนี่ยนะถ้าจะดีที่สุด2โหนดมี SAN ก็คือ VMware มี VMware Proxmox 2โหนดทำคลัสเตอร์ได้ไหม Proxmox ทำคลัสเตอร์ได้2โหนดตั้งแต่2โหนด Proxmox แต่ความสมบูรณ์ในการทำ High Availability ของ2โหนดของ Proxmox คือโหนดที่1 Production อยู่ Left VM ที่แอ็กทิฟไปโหนดที่2โหนดที่1กับโหนดที่2อาจจะมี VM อยู่4สมมุติ4 2เครื่องแรกอยู่ Production เครื่องที่1 Left ไปเครื่องที่2 Production ของเครื่องที่2ง2ตัวข้างล่างนะครับ On Left มาเครื่องที่1สวนกันแต่ละเครื่องรัน Production แค่2แต่ Total VM Gate ในระบบมี4หรือสมมุติมี8เครื่องที่1รัน Production 4เครื่องที่2รัน Production 4ถ้าเครื่องที่1ตายนะครับมันจะถูกแอ็กทิฟเครื่องที่1ตาย4 VM แรกที่เคยแอ็กทิฟเครื่องที่1ก็จะก็จะมี downtime จะมี downtime แต่จะถูกสั่งให้ไป on ที่เครื่องที่2มี downtime นิดหนึ่งก็จะเกิดเพราะแต่ใช้หลัก Rep หลัก Replication ก็เหมือนกับคอนเซปต์ของไอ้พวก Zenfor 2โหนดนั่นแหละคอนเซปต์เดียวกันเลยเพราะมันคือ KVM เหมือนกันเข้าใจเปล่ามันคือ KVM เหมือนกันนะครับก็พอเอามาถูๆไถๆแล้วก็มาหลอกขายพวกเราได้นะครับมาหลอกขายได้นะครับแต่ถ้าจะทำ HA แบบโอเคๆก็คือ VMware บวก SAN ตรงกลาง2 VMware เริ่มต้นที่2โหนดก็ได้โฮสต์1โฮสต์2 1 CPU และมี SAN ตรงกลางแบบนี้ HA ดีกว่าไม่ต้อง Replicate เพราะมันมี Single Point of Data Store Single คือ VM และ SAN เอง Reliability มันก็สูงแล้วไม่ต้องมาเสียเวลา Rep ถ้าแบบเนี้ยของ VMware คอนเซปต์จะดีกว่าถามว่า Proxmox มีไหม Proxmox ก็ทำได้ Proxmox มี1โหนด2โหนดและตรงกลางโหนดตรงกลางเป็น NFS Storage ก็ได้เป็น iSCSI ไม่เวิร์กไม่ได้หรือเป็น SAN ก็ทำได้ Proxmox ก็ทำได้ก็เวิร์กเหมือนกันไม่ต้องซื้อ License แต่ซื้อ Subscription ของ Proxmox น่าจะดีกว่าก็ได้1โหนด2โหนดมี SAN ตรงกลางแต่พอจะมี3โหนด4โหนดเซิร์ฟเวอร์ดีไซน์ก็ไม่ต้องมี SAN ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์บวก SSD บวก SAS หรือ SATA Disk 1โหนด2โหนด3โหนดแต่เน้นหนักที่เน็ตเวิร์กที่มันต้องมา replicate กันก็ต้องเป็นเน็ตเวิร์ก10/25น่าจะดีกว่านะครับพวกนี้ก็จะช่วยพวกเราได้นะโอเคก็ขอบคุณพวกเราครับ Proxmox แบ็กอัปใช้ดีไหมครับถ้าเทียบกับ Veeam เอ่อฟีเชอร์มันอาจจะยังไม่เท่านะครับ Veeam มันทำได้หลากหลายกว่านะยังทำไม่เท่ายังไม่เก่งมากแต่ช่วยได้ นะครับจริงๆแบ็กอัปของ Proxmox เนี่ยมันติดมาอยู่แล้ว Proxmox แบ็กอัปหมายความว่า deploy Proxmox แบ็กอัปเซิร์ฟเวอร์แยกออกมานะครับแยกออกมานะเพื่อให้มีแบ็กอัปอยู่ข้างนอกนะครับแล้วอันนี้ก็จัดการได้สะดวกแต่ในแง่ของการ
แบ็กอัปเสร็จตอน restore เนี่ย Granular restore ของ Proxmox เนี่ยพี่อาจจะยังไม่ได้ดูนะว่า Granular restore เนี่ยในแง่ของ Microsoft พรอดักต์มัน restore ได้ระดับไหนนะคือประเด็นสำคัญคือเราแบ็กอัปเสร็จเนี่ยนะถ้าเรา restore เป็น entry VM guest หรือ restore เป็นแบบอ่าไฟไฟล์ Granular restore เนี่ยอาจจะง่ายแต่พอมันเป็น Active Directory SQL Server Oracle ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งอื่นๆที่ Office 365หรืออะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่รองรับแบบ Granular restore ไงพี่ยังไม่ได้ตามดูเวอร์ชันใหม่นะเพราะProxmox Backup เนี่ยมันมีเวอร์ชันใหม่แต่ Proxmox Backup ที่มันติดมานะครับมันก็เหมือน Data Protection ใน Nutanix แต่ก็มี Proxmox Backup Server ที่ติดมาอันเนี้ยก็เก่งแหละแต่พี่เองยังไม่ได้ไปลงรายละเอียดกับมันนะมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่พี่ว่าก็น่าสนใจเพราะมันจะไม่แพงนะครับนะแล้วก็ต้องดูฟีเชอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Immutability ก็คือแบ็กอัปแล้วมันเข้ารหัสนะแบ็กอัปแล้วไลต์ได้1ครั้งแล้วก็นะครับป้องกันการเขียนทับนั่นน่ะอันนั้นก็สำคัญเพราะป้องกันเรื่อง ransomware นะโอเคนะครับเจอกันในการไลฟ์ครั้งหน้าขอบคุณพวกเราที่ติดตามคุณฟูจิซังคุณอ่าเอสชื่นชมนะครับใช่ QSCP-28 QSCP-28ก็10 25กิกนะครับ25กิก QSCP Plus ก็ปัจจุบันเนี่ยสวิตช์ที่เป็นQSCP-28 รองรับ25กิกก็รองรับ10กิกด้วยปกติมันจะ slash อะโอเคนะครับพวกเราขอบคุณที่ติดตามยังไงก็ใครยังไม่ Subscribe Tech Adopt Subscribe นะใครอยากจะซัปพอร์ตพี่รักก็ Membership นะครับเจอกันในการไลฟ์ครั้งหน้าแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับช่อง Tech Adopt ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องจริงจังที่เราคุยกันหรอกนะครับอย่ารำคาญพี่ไปขี่มอไซค์ก็เป็นงานอดิเรกแล้วก็เอามาโพสต์ให้พวกเราดูด้วยนะครับจะได้รีแลกซ์นะรีแลกซ์คนไอทีมันต้องรีแลกซ์นะครับโอเคนะสวัสดีครับ